โอเคมาทุกคนพร้อมแล้วไปสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเราเนี่ยมาอยู่กันในจัดเทียร์ลิสต์ของ Guardian Tale ในรอบนี้เนาะซึ่งต้องบอกไว้ก่อนแล้วกันนะว่าการจัดเทียร์ลิสต์ในรอบนี้เนี่ยจะถามว่าใช้เกณฑ์อะไรเป็นหลักเหรอหลักๆเลยก็คือเราจะแยกหมวดหมู่ให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยรวมถึงจะพูดถึงตัวละครแต่ละตัวด้วยว่าทำไมตัวละครตัวนั้นมันอยู่ในจุดนั้นละกันแล้วก็บางตัวละครเนี่ยอาจจะอยู่ในตำแหน่งของเทียร์บางจุดแต่มันมีความสามารถอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยเพื่อที่จะให้เขาเข้าใจง่ายว่าถ้าเราอยากได้ตัวละครตัวนั้นหรือว่าอยากได้ตัวละครตัวไหนเนี่ยเราจะเปิดมาแล้วตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันจะมีความสามารถยังไงบ้างละกันเนาะเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายแต่เดี๋ยวพวกเทียร์ที่อยู่ตรงเนี้ยที่เป็น S A บวก A B B หรืออะไรตรงเนี้ยผมอาจจะแก้ข้อความบางอันเพื่อที่จะทำให้เข้าใจง่ายอย่างเช่นตัวละครที่ไปได้ทุกๆโหมดหรือตัวละครที่เก่งในการตีบอสเก่งในการลงคอลอสเซียมอารีนาหรืออะไรพวกนี้จะทำแบบนั้นละกันเพื่อให้เข้าใจง่ายแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือถ้าหากว่าตัวละครที่มันอยู่ในหมวดนั้นและอยู่ในแถวเดียวกันตัวละครตัวไหนที่อยู่ด้านถ้าตัวละครตัวไหนที่อยู่ด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นตัวละครที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าและเล่นง่ายกว่าตัวละครที่อยู่ตรงแนวหลังในกรณีตัวละครที่เป็นแนว overall หรือว่าเน้น PVP คอลอสเซียมละกันนะแต่ในหมวดของการตีบอสเนี่ยก็จะอธิบายละกันว่าตัวนั้นเหมาะกับการตีบอสธาตุไหนยังไงจะได้แบบเข้าใจง่ายแบบไม่ต้องมานั่งแยกบอสอยู่ว่าทีมธาตุดินทีมธาตุนู้นทีมธาตุนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะซึ่งตัวละคร2ดาวเนี่ยผมจะไม่หยิบขึ้นมาพูดละกันนะถ้าเป็นตัวละครที่มันเป็น2ดาวอยู่แล้ว2ดาว2ดาวไม่เขียวไม่นับเดี๋ยวจะลากตัวละครพวกนี้ขึ้นมาก่อนประมาณนึงเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายก่อนอันดับแรกเลยมาเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกกันดีกว่าพ่อหนุ่มรูปงามตัวเล็กโชตะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ให้สมญานามตัวละครตัวนี้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดภายในเกมแบบประชดไอสัตว์แบบประชดละกันตัวละครของอันเลสเดี๋ยวตรงนี้รอจัดตัวละครของอันเลสเป็นตัวละครประเภทอะไรประเภทนักรบใช่ไหมนักรบธาตุดินซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นในอารีนามากๆนะถ้าจะให้พูดถึงเป็นตัวละครที่โดดเด่นในอารีนาแล้วก็โคลอสเซียมเอามากๆแต่ว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ใช้งานค่อนข้างที่จะเฉพาะทางเอามากๆเลยเพราะว่าตัวของพาสซีฟปาร์ตี้ของเขาเนี่ยมันจะเป็นพาสซีฟที่ป้องกันดาเมจระยะไกลได้สูงถึง 80% ในกรณีที่เราโดนยิงดาเมจมา100,000ติดคีย์แบบ100,000เนี่ยถ้ามีตัวละครตัวนี้อยู่ในทีมเนี่ยดาเมจจะโดนเพียงแค่ 20,000 เท่านั้นซึ่งมันโดนลดดาเมจได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากและเป็นตัวหนึ่งที่มีความถึกแล้วก็มีดาเมจอยู่ในตัวของตัวเองเนี่ยประมาณนึงเหมือนกันแต่ด้วยความที่ว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่อยู่ในหมวดหมู่ที่ค่อนข้างเฉพาะทางเท่านั้นนะครับอยู่ในหมวดหมู่ที่ค่อนข้างเฉพาะทางเท่านั้นและเป็นตัวละครที่ถ้าจะปั้นมาจริงๆก็คือน่าจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยที่เราจะนำมาใช้งานเพราะว่าที่มันจะใช้งานมีอยู่แค่ไม่กี่ที่นั่นก็คือการนำไปเคาน์เตอร์ทีมที่เล่นอารีนามาสเตอร์ที่เขาพิกตัวละครดาเมจระยะไกลมาอย่างทีมที่โปรตะเกียโรเซตตาหรืออะไรพวกเนี้ยตัวพวกโรเซตตาปูAA72ตัวที่เป็นตัวยิงไกลทั้งหลายจะพิกตัวละครตัวนี้มาแก้ทางได้และเราก็เล่นเป็นตัวนี้ในการเคาน์เตอร์ทีมดาเมจระยะไกลได้เลยหรือจะเอาไปบุกโคลอสเซียมของอีกฝ่ายก็ได้ที่เป็นตัวทีมตีดาเมจไกลๆแรงๆก็สามารถเอาตัวนี้ไปแก้ทางได้เหมือนกันแต่ก็อย่างว่าแหละตัวละครตัวนี้ถ้าจะให้เป็นตัวละครในเทียร์ที่อยู่ณตอนนี้ผมก็คงจะต้องให้มันอยู่ในเทียร์ใหม่ที่เป็นชื่อเทียร์ว่าตัวละครที่เก่ง PVP เฉพาะทางเท่านั้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ในหมวดของตัวละครที่เก่งใน PVP เฉพาะทางเท่านั้นนะย้ำว่าเฉพาะทางเท่านั้นถ้าหากใครจะปั้นตัวละครตัวนี้หรือว่าอยากจะได้ตัวละครมาใช้นะครับเอาแบบนี้ละกันจะได้เข้าใจง่ายเพราะว่าการจัดเทียร์ของเกมนี้เนี่ยมันเนื่องจากเล่นหลายคอนเทนต์มากเลยผมจะไม่ขอจัดแบบตัวไหนเก่ง SAA หรืออะไรเงี้ยมากจนเกินไปละกันนะให้อยู่แบบเนี้ยมันจะเข้าใจได้ง่ายมากกว่านะครับต่อมาตัวละครที่2นะตัวละครของแอตลาสถือว่าเป็นตัวละครสายดาเมจ
ดีลเลอร์ระยะไกลที่เป็นตัวที่มีดาเมจค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยถ้าหากตัวละครตัวนี้นำไปเล่นนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วตัวละครของแอตลาสนั้นมันเป็นตัวละครที่มีรูปแบบการโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าแต่แรงแต่ก็เล่นยากอยู่พอสมควรเลยไม่เหมาะกับการเล่นเนื้อเรื่องเอามากๆแอนิเมชันการโจมตีช้านะครับไม่เหมาะกับการเล่น PVP ด้วยเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะโดนเขาฆ่าตายไปก่อนที่เราจะได้ตีอีกฝ่ายก็ได้เพราะตัวมันเนี่ยตีใกล้นะครับแต่จะมีสกิลที่ยิงไกลแต่ก็แรงอยู่ประมาณนึงแต่ถ้าจะให้พูดตามตรงก็คือสกิลตีธรรมดามันแรงกว่ายิงน้ำแข็งอีกแต่ว่าตัวนี้มันจะมีจุดที่นำไปเล่นได้ดีมากๆเลยในทีมของการตีบอสเพราะว่าเขามีสกิลที่ลดพลังป้องกันอีกฝ่ายได้นะครับสกิลที่จะลดป้องกันของอีกฝ่ายได้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวเนี้ยมันตีแรงเอามากๆจากพาสซีฟตัวละคร5ดาวเนาะเพิ่มพลังโจมตีได้ด้วยแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันได้ด้วยนะครับตัวละครตัวนี้ควรจะไปอยู่ในจุดที่เป็นเทียร์ของการตีบอสเท่านั้นอันนี้เดี๋ยวการตีบอสเนี่ยจะแยกเป็น2ส่วนละกันนะทีมที่เน้นในเรื่องของการตีบอสกับทีมตีบอสระยะไกลได้ทุกทีมนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีความสามารถในการลดเกราะและไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธประจำตัวของมันทำให้ตัวมันเนี่ยไปเล่นกับทีมน้ำของตัวเองก็ได้โดยการถืออาวุธของมันเองหรือจะไปเล่นทีมธาตุไฟก็ได้ถ้าเราจะถืออาวุธธาตุไฟไปเล่นหรือจะไปทีมธาตุแสงธาตุมืดธาตุอะไรก็แล้วแต่ที่มันยังไม่มีตัวลดเกราะภายในทีมก็คือจะจับตัวเนี้ยไปใส่ได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่ต้องใช้อาวุธประจำตัวก็เล่นได้นะครับแล้วก็ดาเมจค่อนข้างแรงด้วยเนาะถือว่าเป็นตัวละครที่ดีสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นตีบอสและควรจะเป็นตัวที่มีแรกๆอยู่ใน ID ด้วยตัวต่อมา2 ดาวไม่นับ2 ดาวไม่นับตัวละครตัวที่3ตัวของอาร่าตัวของอาร่าซึ่งอาร่าเนี่ยในปัจจุบันนะครับเป็นตัวละครที่ยังมีคนหยิบนำมาเล่นในการเล่นทีม PVP อยู่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรอย่างทีมที่เห็นอยู่ตะกี้เลยที่เล่นทีม PVP ที่โดนโปรตบ ยกตัวอย่างง่ายไหมโดนโปรตบตัวละครตัวนี้มีความสามารถที่จะโดดเด่นมากๆจากการเรียกซัมมอนมารังควานอีกฝ่ายและเป็นตัวหนึ่งที่พลังป้องกันค่อนข้างเยอะนะพลังป้องกันค่อนข้างเยอะและสำคัญเลยก็คือสกิลดาเมจเนี่ยตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างแรงทำให้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่พอสมควรนะครับถึกตายยากดาเมจแรงแต่เพราะว่าเป็นตัวละครธาตุน้ำและปัจจุบันเนี่ยพวกตัวละครธาตุดินเก่งๆหลายๆตัวที่อยู่ในอารีนาเนี่ยมันก็มีคนหยิบจับมาเล่นค่อนข้างเยอะแต่เอาจริงๆตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเพิ่มสักอันดิมันเพิ่มอันนี้เพิ่มยังไงวะตั้งค่าแอดใช่ไหมแอดลาวเพิ่มมาอีกสักอันหนึ่งให้ตรงเนี้ยเป็นตัวที่เป็นตัวละครสายอารีนาทีมแทงนะครับทีมอารีนาสายแทงจะเป็นอยู่ในตำแหน่งนี้ละกันนะครับผมเพราะว่าทีมลงแท้งเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแต่ในคอนเทนต์อื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยเอาอะไรสักเท่าไหร่เลยในคอลเซียมตอนนี้ก็เล่นไม่ค่อยได้แล้วเพราะมีตัวละครตัวอื่นที่เก่งกว่าในการเล่นลุยด่านก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะซัมมอนเนี่ยก็เป็นซัมมอนที่ดาเมจเบาแล้วก็ไม่สามารถช่วยเคลียร์มอนได้สกิลอาวุธเองเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้ตีแรงนะในแง่ของการลุยด่านก็ไม่ได้ตีแรงตีบอสก็ไม่ได้คือทำอะไรไม่ค่อยจะได้เลยเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้จะเก่งในเรื่องของการ PVP อย่างเดียวนะครับอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวเนาะส่วนใครที่คิดอย่างอื่นก็ค่อยคอมเมนต์เอาในคลิปตอนที่ผมจะทำแยกเอาละกันนะครับต่อมาตัวละครที่3ตัวดาเมจดีลเลอร์ระยะไกลที่เป็นตัวละครแรกๆของเกมที่เปิดมาเลยนะครับสำหรับตัวของอาราเบลเนาะตัวของอาราเบลเนี่ยเป็นดาเมจดีลเลอร์ระยะไกลที่เอาจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันแล้วเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยได้หยิบไม่ค่อยได้จับลงมาเล่นสักเท่าไหร่แล้วเนาะอันเนี้ยโดยส่วนตัวเลยเพราะว่ามันมีตัวอื่นๆที่เก่งกว่าในด้านหลายๆด้านของตัวมันแต่โอเคแหละอาจจะมีบางคนบางที่รู้สึกว่าเจอทีมอื่นหาแล้วอยากจะเอาไปเคาน์เตอร์แต่มันก็เล่นได้แหละแต่มันก็ไม่มีโหมดใดโหมดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจงขนาดนั้นแล้วนะครับถ้าจะเอาตัวละครตัวนี้จริงๆเนาะผมจัดให้อยู่ในเทียร์ B แบบ overall ละกันเนาะถ้าเป็นตัวละครที่อยู่ S A A B เนี่ยจะนับว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้หลายโหมดแต่อยู่ในระดับที่ใช้งานที่มันไม่
ไม่ได้ดีตามระดับตรงนั้นแหละก็จัดเป็นตรงนั้นเลยก็คือไม่ได้จะเจาะจงเฉพาะโหมดใดโหมดหนึ่งละกันเนาะเพราะว่าตัวมันเองถามว่ามันลุยด่านได้ไหมลุยด่านได้เพราะว่ามีสกิลในการเคลียร์มอนเป็นตัวเพิ่มดาเมจให้กับทีมได้นะครับมีสกิลอาวุธที่ค่อนข้างดีด้วยอะไรด้วยแต่ก็ไม่โดดเด่นสักทางเลยเพราะว่าตีบอสก็ไม่ได้แล้วโคลอสเซียมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับอารีนาเองก็ไม่ค่อยเก่งแล้วก็ไม่ค่อยแรงแล้วลงคอนเทนต์อื่นๆก็ไม่ค่อยดีแล้วไม่ว่าจะเป็นลิฟคามาซอนหรืออะไรพวกนี้ก็อยู่ในจุดนี้ละกันนะครับโอเคตัวถัดมาตัวละครของบาริเป็นหนึ่งในตัวละครที่เคยเก่งละกันเนาะเป็นตัวละครสมัยแรกๆเลยที่เกมเปิดมาเป็นตัวละครดาเมจดีลเลอร์ธาตุดินระยะไกลโคออฟก็ลงได้หมดถ้าถามว่าถ้าบอกว่าโคออฟก็ลงให้หมดระหว่างตัวของครอสตัวของคาริน่าตัวของผอบอถ้าให้เราเลือกตัวละครในตัวละครเหล่านี้เราจะเลือกใครถ้าแบบว่าเราเจอตัวละครไร้ธาตุถ้าผมไม่พูดถึงอย่างนั้นเลยดีกว่าถ้าบอกว่าตัวเนี่ยเอาผอบอมีครอสมีคาริน่าที่มันเก่งกว่าในหมวดนั้นๆน่ะคุณจะเลือกคุณจะหยิบตัวของอาราเบลมาปั้นก่อนเพื่อลงโคออฟจริงๆอันนี้ผมถามแบบตรงๆเลยนะไม่ใช่ว่าจะอย่างนู้นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันต้องดูโดยรวมกับตัวละครตัวอื่นที่มีภายในเกมด้วยนะครับต้องดูตัวอื่นภายในเกมด้วยว่าตัวละครตัวอื่นมันน่าจัดมากกว่าหรือเปล่าที่จะหยิบมาเล่นที่จะหยิบมาใช้เพราะทุกวันนี้ผมก็ไม่เจอเลยผมเจอคนเล่นแต่คาริน่ากับครอสเป็นหลักด้วยซ้ำเวลาที่คนจะหยิบตัวละครธาตุมืดมาผมเข้าใจนะว่าตัวละครทุกตัวมันใช้งานได้เว้ยแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าความคุ้มค่าในการปั้นมาเกมนี้ปั้นเดือนนึงนะเกือบเดือนนึงที่ตัวละครจะปั้นมาแล้วเล่นได้สักตัวนึงถ้าปั้นมาตัวละครที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วโดดเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งเลยคือมันแย่นะมันเสียเวลาไปนานเลยนะอาราเบลมากกว่าผบหนึ่งโอเคอาราเบลมากกว่าผบหนึ่งเฉพาะโคออฟใช่ปะแล้วผบหนึ่งไปเล่นคอนเทนต์อื่นได้อีกปะมีคอนเทนต์อารีนาเล่นได้ไหมผบหนึ่งคอนเทนต์อารีนาเล่นได้ดีกว่าปะคอนเทนต์ตีบอสผบเล่นได้ดีกว่าปะคอนเทนต์ลุยด่านผบเล่นได้ดีกว่าปะคุณอย่าเอาคอนเทนต์ของคุณคนเดียวมาเล่นดิมันมีหลายคอนเทนต์นะเกมนี้อย่าลืมคุณจะปั้นอาราเบลมาเล่นแค่แบบโคออฟอย่างเดียวมันก็ต้องดูโดยรวมด้วยถึงแม้ว่ามันจะมีตัวละครเฉพาะทางแต่ตัวละครตัวนี้มันก็เล่นได้หลายโหมดครับมันเล่นได้หลายโหมดแล้วไม่มีโหมดไหนที่เฉพาะเจาะจงเอามากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ควรที่จะอยู่จุดไหนจุดหนึ่งเป็นหลักนี่มันการอวยครับคนอาราเบลเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกันครับบางทีก็อาจจะอวยก็ได้เพราะว่าเขาก็เป็นคนเล่นมานานแล้วหรืออาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่เขาชอบผมก็ไม่ได้สนใจครับผมก็จัดตามความที่เห็นสมควรสำหรับผมถ้าคุณไม่พอใจก็คุณก็จับมาเล่นก็เรื่องของคุณเลยนะครับมันเรื่องของคุณเลยเพราะว่าอันนี้ผมก็มองว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้คุ้มค่าในการปั้นมาขนาดนั้นตัวละครบาริเนี่ยมันเคยเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนนำมาเล่นเป็นเทียร์เอสเลยในช่วงเกมเปิดแรกๆเพราะว่าเป็นตัวละครที่ตีแรงมากๆในการเล่นลุยด่านการเล่นหอคอยเขาวงกฏอารีนาโคลอสเซียมแต่ว่าจะเป็นตัวของช่วงแรกเท่านั้นแต่ในปัจจุบันเนี่ยบาริเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่แทบจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับเป็นตัวของที่แบบแทบจะไม่ได้ใช้งานแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้มันทำให้ที่ในการเล่นของบาริเนี่ยไม่มีที่ยืนสักเท่าไหร่เลยถึงแม้ว่าจะมีสกิลความเสียหาย 90% หรือการรีตัวละครใหม่ที่เป็นอาวุธตัวละครที่2มาแล้วอย่างตัวของตะก้าใช่ไหมตะก้าของปีโน่มาก็แทบจะไม่มีคนหยิบมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้อาจจะต้องเพิ่มเทียร์ใหม่อีกสักเทียร์นึงเพิ่มตัวละครเทียร์ใหม่อีกสักเทียร์นึงนะครับไม่แนะนำให้ปั้นเป็นเทียร์ที่ไม่แนะนำให้ปั้นเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีแทบจะไม่มีที่ให้มันเล่นแล้วถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครอื่นๆมันทำหน้าที่ทุกอย่างได้ดีกว่าและต่อให้ปั้นมันมาก็ไม่มีที่ให้มันเล่นแล้วเก่งเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลยที่จะอยู่ในตรงนี้ที่เราจัดณตรงนี้นะครับอวยคมอวยคมอวยคมก็ได้ไอ้เหี้ยแบบอยู่ในตัวละครอวยคมโอเคอวยคมได้นะฮะกูเพิ่มให้ละกันสักอวยคมสำหรับตัวละครอาราเบลไปตัวอวยคมถ้าจะเล่นก็จัดไปเต็มที่เลยใครชอบใครอวยก็เล่นไปไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ขนาดนั้นนะเล่นได้แต่เป็นตัวอวยคมนะครับต่อมาตัวละครอีกตัวหนึ่งตัวของเบ็ดนะครับตัวของเบ็ดเนี่ยยังถือว่าเป็นตัวละครที่ดีที่สุดแต่ต้องฟังก่อนนะคำว่าดีที่สุดเนี่ยไม่ได้แปลว่าตัวละครตัวนี้จะครอบคลุมแล้วก็เก่งไปในทุกคอนเทนต์และเก่งที่สุดภายในเกมนะแต่ว่าตัวละครตัวนี้มันจะมีความหลากหลายในการเล่นคอนเทนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะหลายอย่างและเล่นคอนเทนต์หลากหลายได้ค่อนข้างเก่งด้วยนะครับมันเลยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ถ้าหากว่าจะให้จัดในตัวละครเทียร์ S แบบ overall
ก็จะเป็นตัวละครตัวแรกที่ผมจะจัดให้อยู่ในเทียร์นี้ เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยมันเก่งทั้งหลายด้านเลยลุยด่านก็เก่งเพราะว่ามีความสามารถในการทำดาเมจได้ค่อนข้างดีมีรูปแบบสกิล2รูปแบบนะครับตีธรรมดาสร้างดาเมจระยะใกล้แต่สกิลเชนของเขาจะเป็นดาเมจระยะไกลเวลาเจอตัวที่มันมีโล่มันจะเป็นตัวละครที่สามารถตีโล่สีฟ้าได้ถึงแม้โล่สีฟ้าจากการดาเมจระยะใกล้เขาก็ใช้สกิลเชนเนี่ยในการฆ่ามอนโดยการเชนที่เป็นดาเมจระยะไกลได้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าหากว่าจะนำไปเล่นตีบอสเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ต้องเป็นทีมตีบอสธาตุมืดเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ยังลดดาเมจลดเกราะป้องกันธาตุมืดได้แต่ไม่เก่งเท่าทีมมืดระยะไกลแล้วก็ทีมมืดระยะใกล้เนี่ยยังไม่ค่อยมีคนนำมาเล่นขนาดนั้นสักเท่าไหร่เพราะดาเมจระยะไกลมันทำได้ดีกว่าแต่ในเรื่องของการอารีนาเองก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่หลายๆคนเนี่ยจะนำมาใช้กันเพราะว่าเป็นตัวละครที่ล้วงดาเมจดิลเลอร์แถวหลังของอีกฝ่ายได้ยิ่งเป็นตัวที่อึนฮาหลายคนเนี่ยชอบใช้อึนฮากันมากนะครับก็เอามาล้วงได้แต่ว่าถ้าเจอทีมระยะใกล้เนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อันนี้ต้องอาจจะเพราะทีมเฉพาะทางแล้วกันนะที่จะเจอถ้าจะเอาไปเล่นก็คือเอาไปตีพวกทีมที่มันตั้งทีมดาเมจระยะไกลละกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเล่นอารีนาเนี่ยยังถือว่าเป็นตัวทีมอารีนาดาเมจระยะใกล้ที่หลายๆคนเนี่ยยังจับไปเล่นกันอยู่แต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยดาเมจไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นแต่แค่มันมีการลดเกราะเข้ามามันเลยทำให้ตัวละครมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงอยู่ประมาณนึงนะครับตัวละครต่อมาตัวละครเบียงก้าตัวละครเบียงก้าเนี่ยเป็นตัวละครที่เฉพาะทางเหมือนกันจะเรียกว่าเฉพาะทางเหมือนกันละกันนะตัวละครเบียงก้าเนี่ยมันเคยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีตัวหนึ่งในทีมธาตุน้ำแต่ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าตัวละครหลายๆตัวที่มันเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยมันมาทดแทนความสามารถของเบียงก้าเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าเบียงก้าเนี่ยก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่พอจะเล่นได้ละกันเนาะพอจะเล่นได้นะครับจากความสามารถของสกิลอาวุธที่มันใช้งานง่ายตัวละครของมันเนี่ยมีการชาร์จแล้วตีมีดูดเลือดให้กับตัวเองเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองได้เมื่อโดนโจมตีนะครับผมหมายถึงว่าถ้าหากมันโดนตีเนี่ยพลังโจมตีของอีกฝ่ายจะลดลงด้วยซึ่งมันจะเป็นตัวที่นำไปเล่นเฉพาะทางในโหมดอารีนาเท่านั้นซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเฉพาะทางเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เฉพาะทางเท่าอันเลฟแต่เอาเป็นว่าถ้ากูจะต้องเพิ่มเทียร์ใหม่เหรอเพราะว่าถ้าจะเอาไปเล่นโหมดอื่นโหมดพวกลิฟต์อวกาศเคลียร์ดาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังสู้ตัวละครตัวอื่นไม่ได้แล้วก็ตัวธาตุน้ำอย่างเบียงก้าเนี่ยก็ยังไม่ค่อยโอเคขนาดนั้นสักเท่าไหร่แล้วเอาจริงๆก็ถ้าถามว่าเล่นใน PVP มันดีมากขนาดนั้นไหมตัวมันแรงมากๆครับตัวมันแรงมากๆแต่คนไม่ค่อยจับมาเล่นแต่ผมว่าเอาเป็นว่าเฉพาะทางเดี๋ยวเพิ่มโหมดมาไอ้เหี้ยแม่งโหมดเริ่มเยอะละเล่นโหมดคามาซอนแต่มึงเล่นโหมดคามาซอนโดยเฉพาะมันก็ตัวละครตัวอื่นมันก็ทำได้ปะกูว่าต่อให้เล่นโหมดคามาซอนโดยเฉพาะก็ไม่ค่อยเหมาะขนาดนั้นสักเท่าไหร่ไม่เอาละกันไอ้เหี้ยแม่งลบเอาเป็นว่าตัวละครตัวนี้เอาเป็นอวยคมไปก่อนละกันนะคือเก่งอยู่ประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้สุดขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดที่แบบว่าจะปั้นมาแล้วไม่ได้เล่นแต่ก็ยังไม่ถือว่าแนะนำให้ปั้นขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เทียบเท่ากับบาลีนะแต่บาลีเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเลยเอาเป็นว่าตัวนี้อยู่ในอวยคมไปก่อนให้มันอยู่ตรงนี้ไปก่อนปั้นก็มาเล่นได้แต่ไม่ปั้นก็โอเคนะครับปั้นก็มาเล่นได้แต่ไม่ปั้นก็โอเคเผื่อบางคนชอบเบียงก้านะตัวละครต่อมาเป็นตัวละครของแครอนจริงๆแล้วแครอนเนี่ยมันอยู่ได้หลายตำแหน่งนะมันเล่นในทีมตีบอสเฉพาะทางทีมตีบอสเดี๋ยวผมจะให้อยู่ในทีมตีบอสละกันเนาะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นตัวละครในทีมตีบอสที่ค่อนข้างสำคัญในทีมธาตุแสงระยะใกล้เลยนะครับเนื่องจากว่าตัวละครตัวเนี้ยมันมีในเรื่องของการลดต้านทานเวทของอีกฝ่ายเนี่ยได้ถึง 30% เลยเป็นตัวสำคัญในการตีบอสมากๆแต่ถ้าถามว่าจะเอาตัวละครตัวเนี้ยไปเล่นทีมอื่นก็คือเล่นคอนเทนต์อื่นเล่นได้ไหมในอารีนาก็มีคนไปเล่นอยู่บ้างแต่ไม่ได้เห็นเยอะขนาดนั้นแต่ก็พอเล่นได้แล้วก็ไม่ได้ถึงกับเก่งนะครับไม่ได้ถึงกับเก่งหรือเก่งมากทีมอารีนาแล้วกันไม่ได้ถึงกับเก่งหรือเก่งมากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่ในการเล่นตีบอสเนี่ยจะถือว่าเป็นตัวสำคัญหลักๆเลยในทีมนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ผมจะให้มันอยู่ในทีมตีบอสที่ยังไงก็ถ้าคนที่อยากเล่นตีบอสถือว่าต้องปั้นและปั้นในทีมท่าแสงด้วยนะครับเล่นอารีนาแล้วกันเล่นอารีนา
อารีนาเท่านั้นแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวละครที่อยู่ด้านซ้ายก็คือจะเก่งกว่าในอารีนาแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านขวาจะอ่อนแอกว่าในอารีนาเอาแบบนี้ไหมเข้าใจง่ายกว่านะอย่างที่บอกไปตอนแรกเดี๋ยวที่เหลืออีก2เทียร์เนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึงถ้าเจอตัวที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันควรจะไปอยู่ณจุดนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเทียร์เยอะจังครับพี่ก็เกมมันมีหลายโหมดมึงให้กูทำไงเกมมันมีหลายโหมดให้เล่นมันก็ต้องแบ่งเฉพาะโหมดให้มันเข้าใจง่ายเพราะว่าถ้าคุณจะแบบว่าเนี่ยสมมุติว่าผมบอกว่าตัวละครตัวเนี้ยแม่งเก่งระดับ A เลยเก่งระดับ A เลยนำไปเล่นปั้นมาคุ้มคุณจะเข้าใจไหมว่าคุ้มคำว่าคุ้มของผมเนี่ยก็คือจะเอาไปเล่นในโหมดไหนเอาไปเล่นยังไงอันนี้คือแบบว่าพอจะเข้าใจเหรอจริงเหรอเอาอย่างนั้นจริงเหรออันนี้คือแม่งเข้าใจยากกว่าอีกนะถ้าแบบว่าการที่จะรอแบบเนี้ยมันเข้าใจยากกว่าอีกนะครับเพราะฉะนั้นเขียนไว้แบบเนี้ยมันง่ายกว่าแล้วเพราะบางคนโอเคแม่งอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยโอเครู้เลยตัวละครแม่งสายอารีนาใช่ไหมอยู่ตำแหน่งเนี้ยตัวละครเอาไว้ตีบอสใช่ไหมตรงนี้ก็คือตีบอสเหมือนกันใช่ไหมแต่ตีบอสข้างบนเนี่ยมันเอาไว้ทีมระยะไกลเท่านั้นเหรอไอทำนองเนี้ยแล้วก็เล่นได้หลายทีมเขาตรงเนี้ยมันดูเข้าใจง่ายกว่าปะตัวละคร2 ดาวไม่นับนะฮะก็เอาไว้แค่นี้แหละต่อมาตัวละครตัวถัดมาตัวละครของมิดโครมถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แนะนำว่าอยากจะให้ปั้นละกันสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ถ้าถามในเรื่องของความสามารถของตัวมันจะโดดเด่นแบบไหนโดดเด่นยังไงแล้วก็ใช้งานในโหมดไหนได้ดีบ้างตัวละครตัวนี้จะเป็นดาเมจดีลเลอร์ระยะไกลที่มีสกิลปาร์ตี้บูทคริติคอลขับทีมเป็นตัวละครตัวแรกภายในเกมเลยที่ถืออาวุธปืนได้2กระบอกนะครับแต่ว่ากระบอกปืนอันที่2เนี่ยมันจะมีความสามารถที่จะไม่เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองแต่จะเพิ่มออปชันอื่นๆให้แทนอย่างเช่นออปชันที่บูทคริติคอลให้กับตัวละครตัวเองหรือการใช้งานสกิลอาวุธจากกระบอกปืนอันที่2เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นกันแต่กระบอกปืนอันที่2ดาเมจจะเบากว่ากระบอกปืนอันแรกนะครับตัวละครตัวนี้มันจะเป็นตัวละครที่นำหลักๆเลยในช่วงปัจจุบันนี้จะนำไปเล่นในการฟาร์มคณะสำรวจโดยเฉพาะนะครับการฟาร์มคณะสำรวจโดยเฉพาะแต่ยังไปเล่นคอนเทนต์อื่นๆได้อย่างอารีนาพอจะเล่นได้แต่ไม่เก่งแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะให้อยู่ในตัวฟาร์มแต่จริงๆภายในเกมนี้ถ้าแบบว่าคอนเทนต์ที่ฟาร์มที่ยากที่สุดแล้วก็คงจะมีแค่คณะสำรวจมั้งเดี๋ยวจะมาร์กโดยเฉพาะเลยละกันว่ามันจะเป็นคณะสำรวจละกันเพราะว่าถ้าฟาร์มโหมดอื่นเนี่ยมันใช้ตัวละครตัวไหนก็ได้ใช่ไหมฟาร์มจะไม่นับรวมริบอวกาศนะไม่นับรวมริบอวกาศหรือว่าไม่นับรวมคามาซอนละกันนะไม่นับรวมริบอวกาศกับคามาซอนละกันตัวละครถัดมาตัวละครของไอ้เหี้ยจริงๆแล้วผบนี่มึงอยู่หลายตำแหน่งมากเลยนะผบไปได้ทั้งตัวละครทีมตีบอสทีมอารีนาก็เล่นได้เอาไว้เป็นตัวลดดาเมจอีกฝ่ายได้เอาไว้เล่นลุยด่านได้เหมือนกันเอาเป็นตัวละครตัวนี้อยู่ในตำแหน่งโอเวอร์ออลละกันเพราะว่าเอาไว้ลงได้หลายคอนเทนต์แต่ในโอเวอร์ออลเนี่ยจะเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้ถือว่าอยู่ในระดับด้านหน้าของเบ็ดนะครับแต่ว่าจะอยู่ตรงด้านหลังเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครของเบ็ดแล้วเนี่ย นอกจากการตีบอสที่ผบมันเก่งกว่าในเรื่องอื่นเบ็ดยังทำหน้าที่ได้ดีกว่าแต่ในแง่ของการลุยด่านเองถือว่าผบก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับอย่างนี้ตัวละครตัวนี้ก็อยู่ในตัวของโหมดโอเวอร์ออลไปก่อนละกันนะครับโอเวอร์ออลไปก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยมันจะมีตัวอื่นมาแซงขึ้นไหมหรือว่าจะอยู่ตรงตำแหน่ง2ไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงต่อมาตัวละครอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของคาร่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวดาเมจดีลเลอร์ระยะไกลธาตุไฟซึ่งเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แรงมากๆเลยในการเล่นอารีนาแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่คนเนี่ยหยิบจับมาใช้งานค่อนข้างน้อยอยู่พอสมควรแล้วจากสกิลของมันที่มีความสามารถในการตีแบบว่าแรงมากๆเลยตีแล้วแบบว่าทะลุ pricing ออกไปได้ความเร็วในการเคลื่อนที่พลังป้องกันที่มีจากพาสซีฟตัวของมันแล้วก็สกิลบัฟพาสซีฟที่ทำให้ตีธรรมดาของมันแรงขึ้นอีกอะไรอีกนะครับตัวละครตัวนี้จะค่อนข้างเฉพาะเจาะจงในอารีนาแต่จะอยู่ด้านหน้าตัวของเบียงก้านะครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องของความแรงเนี่ยมันจะแรงกว่าเบียงก้าแต่ถ้าให้มึงสู้กันระหว่างเบียงก้ากับตัวคาร่าเนี่ยมึงสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะตัวมึงเป็นตัวแพ้ทางเป็นตัวแพ้ธาตุนะครับแต่ถ้าในแง่ของตัวละครที่ได้ใช้งานมากกว่าเนี่ยก็จะเป็นขอให้คาร่าเหมือนกันนะครับผมให้คาร่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีแล้วก็เล่นง่ายกว่านะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่แรงเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ถือว่าใช้งานบ่อยเท่าตัวของอาร่านะถ้าโดยส่วนตัวแล้วผมยังเห็นคนใช้อาร่ามากกว่านะครับตัวนี้สายอารีนาเลยถัดมาอากายุกิครับอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนตัวละครถัดมาตัวละครของ AA72
ตัวละคร AA72 เป็นตัว Damage Dealer ธาตุน้ำที่เป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งมากๆสำหรับตัวละครสาย Damage Dealer ระยะไกลและเฉพาะเจาะจงในการเล่นอารีนามากๆน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่ถือว่ามีครบเครื่องเลยในการหยิบตัวละครที่จะนำมาเป็นตัวดาเมจสักตัวหนึ่งในทีมระยะไกลนะครับจากสกิลพาสซีฟที่มีการบูสต์คิให้กับทีม 40% นะครับนอกจากนี้เองตัวของAA72 เนี่ยยังมีความสามารถอื่นๆเพิ่มเติมอีกอย่างเช่นการยิงด้วยอาวุธของมัน2รูปแบบจากยิงแบบปืนยิงธรรมดาที่แบบยิงรัวๆกับแบบปืนยิงจรวดน้ำที่สร้างดาเมจได้ค่อนข้างรุนแรงมากจากสกิลพาสซีฟที่เพิ่มในเรื่องของพลังป้องกันได้อีก 30% ถ้าหากว่ายิงโดนเป้าหมายหรือเพิ่มพลังโจมตีได้อีก 30% เมื่อยิงโดนเป้าหมายทำให้ตัวละครตัวนี้ทั้งถึกแล้วก็ตีแรงไปด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของสกิลอาวุธของตัวละครของ AA72 เนี่ยมันสามารถนำไปเล่นในการโซนพื้นที่ให้กับตัวเองได้ค่อนข้างดีมากๆเพราะว่าเขาจะตั้งป้อมนะครับเขาจะตั้งป้อมตัวนี้แล้วเวลาใครเดินเข้ามาในป้อมน้ำเนี่ยที่เป็นวงกลมข้างกว้างๆขนาดใหญ่เนี่ยจะโดนดาเมจแล้วค่อนข้างแรงแล้วก็คูลดาวน์เร็วมากนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่ารำคาญที่สุดภายในเกมสำหรับเกมสำหรับทีมที่เล่นดาเมจระยะไกลเนาะสำหรับตัวละคร AA ผมให้อยู่ในอารีนาที่อยู่ตำแหน่งแรกๆแล้วก็เป็นตัวหนึ่งถ้าหากว่าต้องการเล่นอารีนาดาเมจระยะไกลนะปั้นมาก็คือค่อนข้างคุ้มนะครับเอาไว้เล่นเคาน์เตอร์ทีมตีใกล้ได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้โอเคตัวถัดมานะครับตัวของ Cross ผมจะให้เป็นหนึ่งในตัวละครที่นำไปเล่นในโหมด Overall ได้ดีมากๆแต่อาจจะยังไม่จริงๆแล้วสำหรับ Cross กับเบดผมยังลังเลที่จะให้มันอยู่อันดับ1กับอันดับ2อยู่นะเพราะว่า2ตัวละครตัวนี้มันมีเงื่อนไขตรงที่ว่า Cross เนี่ยมันจะตีบอสเก่งกว่า Cross จะลุยด่านเก่งกว่าเล่นพวกคณะสำรวจเก่งกว่านะครับแต่มันจะอ่อนแอกว่าในการเล่นอารีนากับคอลอสเซียมนะครับซึ่งถ้าถามถึงความเห็นในการปั้นมาในการฟาร์มในช่วงแรกของมือใหม่น่ะถือว่าเป็นตัวละครที่ปั้นมาคุ้มค่าที่สุดภายในเกมแต่พอมันเล่นมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราเคลียร์ด่านเสร็จแล้วเราฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยผมยังมองว่าการใช้งานตัวของเบดเนี่ยในการเก็บเพชรเพิ่มเติมในรายวันเนี่ยมันให้เงินเยอะกว่าเพราะว่าคอนเทนต์อารีนากับคอลอสเซียมของเบดมันได้ประจำเดือนประจำสัปดาห์ตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวละครของ Cross เนี่ยจะอยู่ในหมวด Overall ที่อยู่ตัวแรกๆแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ปั้นขึ้นมาก็คือคุ้มเลยภายในเกมนะครับเพราะว่าสามารถรับจบได้ทุกคอนเทนต์เหมือนกันเนาะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ Overall นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเข้าใจยากต่อมาอีกหนึ่งตัวละครจริงๆแล้วตัวละครตัวนี้เป็น2ดาวแต่ตัวละครตัวนี้มันวิวัฒนาการได้เป็นดาวเขียวแล้วซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตัวของโคโค่ผมจะนับว่าเป็นตัวละครดาวเขียวที่น่าใช้งานเหมือนกันนะสำหรับตัวละครที่เป็นดาวเขียวแล้วนะครับจะไม่นับว่ามันเป็นตัวละคร2ดาวแล้วเนาะตัวละครของโคโค่ถูกแล้วแหละไอ้เหี้ยโคโค่ทำไมในลิสต์ไม่มีโคโค่วะตัวของโคโค่เนี่ยมันมีความสามารถค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆอยู่เหมือนกันในช่วงนี้เพราะว่าถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่นำมาเล่นในหลายคอนเทนต์ได้อย่างเช่นตีบอสได้เหมือนกันตีบอสทีมธาตุน้ำระยะไกลเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่นำมาใส่แล้วก็คุ้มค่ามากๆหากใครขึ้นดาวเขียวแล้วเนื่องจากสกิลของมันที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับจากการตีธรรมดามีบัฟให้กับตัวเองแล้วก็เจาะเกาะได้ชิ่งได้เอาไว้เคลียร์มอนได้เล่นฟาร์มด่านก็ได้เล่นในคอลอสเซียมก็เล่นได้นะครับน้องยิงแรงมากๆเลยแล้วก็ลดดีเฟนส์อีกฝ่ายแบบน่ากลัวอยู่พอสมควรเลยแต่โคโค่เนี่ยจะไม่สามารถเล่นได้ในโหมดตัวของอารีนาเท่านั้นนะครับจะมีแค่อารีนาเท่านั้นที่เล่นไม่ได้แต่ถ้านับในเรื่องของการนำไปเล่นโอเวอร์ออลยังถือว่าน่าสนใจอยู่ถ้าจะให้อยู่ในโอเวอร์ออลค่อนข้างน่าสนใจอยู่แต่เพียงแต่ว่าโอเคอารีนามันอาจจะอ่อนแอไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้อยู่ด้านหลังผบละกันเนาะจะให้อยู่ด้านหลังผบละกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ตัวนี้ก็คือปั้นมาก็คุ้มนะถ้าแบบว่าเราไม่มีตัวดาเมจดิลเลอร์ดีๆในทีมเนี่ยเราปั้นมาก็คือเป็นดาเมจภายในทีมในการเคลียร์คอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์ถือว่าคุ้มอยู่นะครับน่าสนใจเพราะว่าลดเกาะเป็นหมูได้เนาะตัวละครตัวต่อมาเป็นตัวละครของลุงเครกผมนึกออกแล้วผมนึกเทียร์ออกแล้วเก่งเกือบทุกคอนเทนต์มันตัวอะไรกันลันแล้ววะกูจำไม่ได้ละเรียนภาษาไทยมาน้อยเลยถูกแล้วแหละต่อกันลันเดี๋ยวให้โคโค่เนี่ยมาอยู่ในเทียร์เดียวกับตัวของลุงเครกละกันเพราะโคโค่ยังไม่ค่อยเด่นในเรื่องของอารีนาเนาะถือว่า
ได้ตัวของเทียร์ใหม่มาเพิ่มเติมแล้วตัวละครของลุงเครกเนี่ยเป็นตัวละครที่ปั้นมาแล้วก็คุ้มค่าเหมือนกันและเป็นตัวละคร2ดาวที่ขึ้นเป็นดาวเขียวได้เพราะว่าเขาสามารถนำไปเล่นได้หลายคอนเทนต์เลยเนื้อเรื่องเล่นได้นะครับลงลิฟต์ลงอะไรพวกนี้ก็คือเป็นตัวนำมาแทงได้ลงคอลอสเซียมก็เป็นตัวแทงได้นำมาเล่นในอารีนาก็เล่นได้แต่ลุงเครกเนี่ยมันไม่สามารถเล่นในเรื่องของการเคลียร์บอสกับพวกโคออฟได้นะครับก็เลยเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่มันอาจจะมีสัก1คอนเทนต์ที่มันไม่สามารถเล่นได้นะครับมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในเทียร์นี้ลากมาพร้อมกับโคโค่เลยเพราะโคโค่เนี่ยก็ลงมาอยู่ในนี้เหมือนกันเพราะว่าเขายังมีคอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่เล่นไม่ได้อยู่แต่ถ้าถามว่าคอร์สเนี่ยลงมาด้วยได้ไหมคอร์สเนี่ยลงมาด้วยไม่ได้ครับเพราะคอร์สเนี่ยมันเล่นได้ทุกคอนเทนต์เลยเนาะสำหรับคอร์สเนี่ยไม่ควรนำมาลงมานะครับยังอยู่ข้างบนได้อยู่เนาะอันนี้ก็คือต้องแยกจากตรงนี้กัน2อันอยู่นะครับโอเคมาตัวละครตัวถัดไปนะครับตัวละครของโคเซลตัวละครโคเซลในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในจุดเดียวเลยละกันเนาะอยู่ในจุดเดียวเลยก็คือเป็นทีมการเล่นอารีนาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะทางด้วยนะมันก็จะเป็นตัวละครที่นำมาเล่นในทีมอารีนาเนี่ยแหละและมักจะนำมาเล่นในทีมแทงค์ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะใช้งานที่ค่อนข้างแตกต่างกันไปและเป็นตัวหนึ่งที่นำมาเคาน์เตอร์ทีมแทงค์ได้ด้วยเพราะตัวละครตัวนี้มีความสามารถในการโจมตีตัวที่มันมีเกราะปะมีเกราะแล้วตีแรงขึ้นปะถ้ากูจำไม่ผิดมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่นำมาเล่นแก้ทางเฉพาะทีมละกันเนาะเอาไว้เล่นแก้ทางเฉพาะทีมแทงค์นะครับเนื่องจากตัวมันเนี่ยสร้างเกาะได้ตีแทงค์แรงนะครับตีพวกมีเกาะแรงขึ้นแต่ว่าเป็นตัวละครที่นั่นแหละค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึงนะครับถ้าจะให้อยู่ในเทียร์ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงระหว่างนี้แหละก็ค่อนข้างที่จะเบากว่าคาร่าเพราะว่าคาร่าเนี่ยยังถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นได้กับหลายทีมเนาะเอาไว้ตีกับพวกทีมแทงก์ก็ได้ทีมระยะไกลทีมระยะใกล้ก็คือตีได้หมดนะครับแต่เทียมเนี้ยมันค่อนข้างเฉพาะทางไปนิดนึงนะครับก็ให้อยู่ในตรงนี้ละกันเนาะแต่มันยังมีจุดที่คนนำมาเล่นบ่อยกว่าเบียงก้าอยู่ประมาณนึงเลยเพราะว่าในอารีนามาสเตอร์เนี่ยคนพลิกมาค่อนข้างบ่อยอยู่พอสมควรเทียร์ใหม่ไม่นับคอแลบตัวละครตัวต่อไปไม่นับคอแลบนะครับตัวละครคอแลบผมจะไม่พูดถึงละกันนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้หลายคนอาจจะไม่มีอยู่ใน ID เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงตัวละครละกันและยิ่งเป็นตัวละครของ Dragon Quest เนี่ยมันไม่มีที่นำมาใช้งานเลยก็คือเป็นตัวที่นำมาสะสมโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ผมจะไม่พูดถึงแต่ถ้าตัวละครตัวไหนที่เป็นตัวละครคอแลบที่มันใช้งานได้ดีในบางคอนเทนต์อยู่และยังเก่งอยู่ในปัจจุบันผมจะพูดถึงละกันเผื่อบางคนซื้อ ID มาแล้วเป็นคนผู้เล่นเก่าแล้วยังรู้สึกว่ายังเล่นได้อยู่อะไรเงี้ยจะพูดถึงทีหลังเนาะตัวละคร2ดาวไม่นับนะครับตัวละคร2ดาวไม่นับตัวละครเอเลนอร์อันนี้หน้ามึงเหมือนเอเลนอร์ปะทำไมมึงต้องเอารูปตัวละครเป็นญี่ปุ่นมาต้องอาร์ตญี่ปุ่นมาให้กูด้วยวะแต่ใช่แหละเอเลนอร์เอเลนอร์นั่นแหละตัวละครเอเลนอร์เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เอาจริงแม่งเฉพาะทางมากๆเลยเนาะในปัจจุบันเป็นตัวละครที่เฉพาะทางมากๆเพราะว่าเล่นได้เพียงแค่ทีมแสงล้วนเท่านั้นและในปัจจุบันตัวละครตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่เก่งแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเอาไปอยู่ในอวยคมไม่แนะนำให้ปั้นกูแบบว่าให้ตกต่ำกว่านั้นเลยแล้วกันนะครับไม่แนะนำให้ปั้นเลยแล้วกันเพราะว่าปั้นมาก็ไม่คุ้มในปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนมันยังเล่นทีมตีบอสระยะไกลท่าแสงได้แต่ทีมตีบอสระยะไกลท่าแสงในปัจจุบันมันก็ตกไปแล้วไม่ควรจะปั้นมาเล่นทีมระยะไกลแล้วด้วยเพราะทีมระยะใกล้มันปั้นมาเล่นแล้วก็คุ้มกว่าแล้วทีมแสงระยะไกลเนี่ยมันเป็นตัวทีมที่ปั้นมาก็ไม่ครบอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่คุ้มค่าที่จะปั้นมาเนาะเก็บไว้ทำสมุดอย่างเดียวได้แค่เพชรคอแลบไม่บวกสมุดนะครับได้แค่เพชรจริงเหรอคอแลบไม่บวกสมุดเหรอเพิ่งจะรู้เนี่ยพอคอแลบไม่บวกสมุดไม่เคยดูมาก่อนเลยนะว่าเฮียแม่งคอแลบไม่บวกสมุดโทษทีแล้วกันนะไม่เคยดูตอนแรกนึกว่ามันจะบวกด้วยเหมือนกันเอาเป็นว่าตัวเนี้ยไม่แนะนำให้ปั้นต่อมาตัวของอาราเบลไม่ใช่อาราเบลโทษเอวิล่าแม่งกูพูดชื่อสลับเอวิล่าเป็นตัวดาเมจดีลเลอร์ระยะไกลเนาะเอาไว้เล่นทีมตีบอสเท่านั้นตัวนี้หลังจากที่มันปลุกพลังมาแล้วหรือว่าเอาเวกมาแล้วเนี่ยมันจะบูสต์ความเสียหายสกิลปาร์ตี้ถึง 52% แต่ว่ามันจะมีความสามารถอื่นๆอีกที่เวลาที่มันสร้างความเสียหายแก่ฝ่ายตรงข้ามที่มันมีเลเวลที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยมีเลเวลที่แตกต่างกับตัวเองถ้าหากว่าตัวเองมีเลเวลสูงกว่าเนี่ยมันจะสร้างดาเมจเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับสำหรับตรงนี้เนาะมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวเนี้ย
มันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าหากว่ามันมีเลเวลบอสที่ต่ำแต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าหากเป็นกิลด์ที่เป็นกิลด์ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนำทีมดาเมจระยะไกลมาตีบอสธาตุไฟกันมากเกินไปถ้าหากว่าบอสตัวนั้นเนี่ยมันเริ่มมีเลเวล90 94 95ขึ้นไปแล้วแต่ในแง่ของการตีบอสที่แบบ70 80อะไรพวกนี้มันยังถือว่ายังดีอยู่นะครับแล้วก็เล่นในคอนเทนต์อื่นๆได้ไม่ดีขนาดนั้นเพราะว่ารูปแบบการโจมตีของมันเนี่ยแม่งแบบโยนแอปเปิลแม่งตีแบบยิงแบบโคตรยากโคตรลำบากเลยแล้วว่าพวกสกิลอาวุธเองอ่ะมันทำให้ความเสียหายเพิ่มขึ้นแรงขึ้นอีกนะครับสำหรับอันนี้เนาะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ถ้าหากใครจะปั้นมาเล่นก็อย่างที่ว่าปั้นมาคุ้มอยู่แล้วก็ตีบอสยังคุ้มอยู่พอสมควรอันนี้ในแง่ของทีมที่แบบว่าจะปั้นมาตีบอสแล้วก็เป็นกิลด์ที่ไม่ได้ตีบอสแล้วก็ไปไกลมากถึงเลเวล90 94 93ในปัจจุบันนะเพราะถ้าเป็นพวกกิลด์ท็อปเทียร์ก็คงจะอยู่ในระดับนั้นแล้วมันบวกดาเมจได้ไม่เยอะถ้าหากว่าเลเวลของมันไม่ได้ห่างกันมากเกินไปนะครับตัวบูลลี่ตัวละครเวลน้อยตัวต่อมาป้าเอลิน่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เฉพาะทางเหมือนกันเนื่องจากตัวละครตัวนี้เองก็เป็นตัวแท้งสายโล่นะครับเป็นตัวแท้งสายโล่ไล่ตบแบบยับแบบยุยี่อยู่เหมือนกันแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยถามว่าดาเมจเนี่ยแรงไหมไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่มันมีความน่ารำคาญตรงที่ว่าสกิลการโจมตีปกติของเขาเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างเร็วและสกิลการโจมตีครั้งแรกที่เป็นการปาโล่เนี่ยมันปาทะลุสิ่งกีดขวางได้มันสามารถตอดเลือดอีกฝ่ายได้เรื่อยๆมันก็เลยดูน่ารำคาญอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะก็เลยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่นำมาส่วนใหญ่เลยนะจะเจอในอารีนาบ่อยๆเพราะเป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายครับเล่นง่ายแล้วก็เล่นง่ายมากๆถึกแล้วก็ถึกมากๆกันสถานะได้ดีในกรณีที่เจอพวกตัวละครที่แบบเชนทีเดียวติดเชนเลยอย่างพวกตัวเจ้าหญิงหรือว่าตัวของอึนฮาในแพทปัจจุบันหรือพวกของลีน่าอะไรพวกนี้ก็สามารถเอามากันได้ทำให้ตัวของป้าเนี่ยมันจะโดนเชนช้ากว่าถ้าปกติตัวอื่นเชนทีนึงติดก็คือตัวเนี้ยจะโดนเชน2ทีติดถ้าตัวอื่นเชน2ทีติดมันก็จะโดนเป็นเชน3ทีติดแทนนะครับจะเอามาซัดกับพวกตัวละครพวกนั้นแหละที่เล่นเป็นทีมดาเมจล้วนนะครับตัวเนี้ยค่อนข้างเก่งเลยพอสมควรแล้วก็เอาไปเคาน์เตอร์พวกตัวละครอย่างใครอะไรพวกเนี้ยได้ดีด้วยนะครับเล่นได้ทั้งหมดเลยใช่เล่นได้ทั้งหมดเลยทั้งใกล้ทั้งไกลเพราะตัวมันเนี่ยเน้นในการบัฟพลังป้องกันให้กับทีมด้วยมันก็เลยไปได้หลากหลายทีมแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่อยู่สูงหน่อยนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยเล่นได้หลากหลายทีมต่อมาตัวละครของยูจินเป็นตัวละครเก่ามากเลยตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่เมื่อก่อนเก่งมากๆเลยเหมือนกันเพราะว่าตัวละครมันไม่รู้สิไอ้เคียแบบจะเรียกว่าเก่งหรือว่าอวยหรือว่ามันเท่ดีวะเพราะตัวละครสมัยนั้นตัวละครที่ขี่มอเตอร์ไซค์ได้มีแค่ตัวเดียวแต่ควบคุมยากมากนะครับแต่ตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างที่จะโดดเด่นเฉพาะทางเหมือนกันอย่างการเล่นอารีนาโดยเฉพาะแล้วก็เฉพาะไปอีกในระดับหนึ่งเพราะว่าเป็นทีมที่เล่นวิ่งสายสกิลเท่านั้นและไม่ใช่แค่สายสกิลเท่านั้นมีข้อแม้ว่าตัวมันเนี่ยต้องการพื้นที่ในการเล่นมากๆถ้าไม่มีที่ให้มันแว้นเลยเนี่ยมันจะเล่นลำบากเพราะว่าตัวมันต้องวิ่งแล้วก็สกิลอย่างเดียวแล้วก็วิ่งเร็วนะครับแล้วก็สกิลน่ารำคาญอยู่พอสมควรถ้าถามว่าปั้นมาในการเล่นอารีนาเนี่ยปั้นมาคุ้มไหมถ้าให้พูดตามตรงนะไม่ใช่อยู่ในแนะนำให้ปั้นแต่เอาเป็นว่าอยู่ในอวยคมละกันนะครับยังเป็นตัวที่ปั้นมาเล่นได้แต่ปั้นมาแล้วไม่ดีเท่าตัวละครตัวอื่นนะครับยังเล่นได้นะเล่นอารีนาได้แต่แค่ว่าปั้นมาแล้วไม่ได้ดีเข้าตัวละครตัวอื่นถ้าอยากจะปั้นมาเล่นหรือว่าชอบมันจริงๆก็แล้วแต่เลยตามความเห็นสมควรนะครับผมจะให้อยู่ในตำแหน่งนี้ละกันเนาะเพราะถ้าหากว่าเทียบกับตัวอื่นแล้วเนี่ยตัวอื่นมันปั้นมามันยังเล่นแบบว่าเงื่อนไขในการเล่นมันค่อนข้างน้อยอยู่พอสมควรนะครับแต่ถูกใจสายแง้นไหมถูกใจครับมันยังแรงอยู่ในการเล่นอารีนามันยังแรงอยู่แต่เงื่อนไขในการเล่นมันเยอะมากแบบเยอะมากเกินไปยังถ้าจะให้พูดถึงแม่งปั้นอันเล็บมาเล่นมันยังแบบเอามาเล่นได้ง่ายกว่าถ้าจะให้ส่วนตัวนะเลือกปั้นอันเล็บมายังรู้สึกว่าได้เล่นได้เยอะกว่าอีกสำหรับตัวของตัวนี้นะสำหรับตัวของยูจินนะต่อมา2ดาวไม่นับ2ดาวไม่นับตัวละครต่อมานะครับตัวละคร2ดาวที่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ได้นับเหมือนกันนะครับตัวละครตัวของเฟยแล้วก็เมยนะผมจะเรียกเป็นเฟยเมยในร่างเดียวกันเลยนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร2ดาวที่ปลุกเอาเวกขึ้นเป็นดาวเขียวแล้วในปัจจุบันแต่เป็นตัวละครที่เก่งในด้านการเล่น PVP แล้วก็โคลอสเซียมอารีนาเท่านั้นเนื่องจากตัวละครตัวนี้ความสามารถเหมือนกับอเลฟเลยนะครับถ้าหากว่าเจ
เจอทีมตีใกล้มาดาเมจจ๋าๆเลยใส่เฟยไปตัวเดียวก็คือรับจบครับรับจบจริงๆอีกฝ่ายก็คือแทบจะทำอะไรทีมเราไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวเนี้ยเวลาเจอทีมป้องกันเจอทีมตีใกล้มาก็คือตีแสนเข้า 20,000 เหมือนกันตีแสนเข้า 20,000 แล้วก็ถึกมากแล้วก็ต่อยแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับถ้าปั้นมาที่อยู่ในของระดับเดียวกันและอยู่ในระดับสมุดเดียวกันเนี่ยต่อให้มา2ตัวหรือ3ตัวเนี่ยเฟยก็ตบหมดนะครับอยู่ในเทียร์เดียวกันเลยเฉพาะทางสำหรับอารีนาแต่ปั้นมาคุ้มกว่าตัวละครตัวอื่นที่อยู่ด้านล่างอย่างแน่นอนนะครับตัวละครตัวนี้เนาะต่อมาตัวของอัศวินในอนาคตจริงๆตัวละครของอัศวินในอนาคตเนี่ยมันมีที่เล่นอยู่ประมาณนึงแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะมีที่เล่นได้หลากหลายมากเพราะว่าตัวมันเนี่ยเคยเป็นตัวละครที่นำไปเล่นในการลุยด่านได้และปัจจุบันตัวมันยังเล่นในการตีบอสได้อยู่และอัศวินตัวนี้ยังเล่นในอารีนาถ้าหากว่าใช้เลื่อยพอเล่นได้อยู่แต่ก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นถ้าจะให้มันเล่นเกือบได้ทุกคอนเทนต์เนี่ยก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็อยู่ในตำแหน่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ตัวมันเนี่ยก็ยังถือว่าปั้นมายังไงก็คุ้มแต่ก็เล่นไม่ได้แบบสุดมากขนาดนั้นถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นนะเดี๋ยวยังไงตัวละครตัวนี้ผมจะให้มันอยู่ในจุดนี้ก่อนละกันเพราะว่าด้วยอาวุธมัน2ประเภทด้วยนะครับยังเล่นอารีนาได้แต่โคลอสเซียมเนี่ยก็เฉพาะทางละกันเนาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการรีชาร์จสกิลบ่อยๆนะครับส่วนในอารีนาสายปืนก็คือยิงเร็วนะครับชาร์จสกิลเร็วเอาไว้สแปมสกิลสายสกิลได้ก็อยู่ในตำแหน่งเกือบเก่งทุกคอนเทนต์ละกันเนาะเกือบเก่งทุกคอนเทนต์ต่อมานะครับเจ้าหญิงตัวละครของเจ้าหญิงในอนาคตสำหรับตัวละครตัวนี้ในปัจจุบันนะเมื่อก่อนผมอาจจะแพทก่อนที่ยุนอาหรือว่าหมอยกาจะมาผมอาจจะให้ตัวของเจ้าหญิงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้แต่ในปัจจุบันเนี่ยเจ้าหญิงเนี่ยมีความสามารถที่เพิ่มมากขึ้นไม่ได้เพิ่มมากขึ้นจากตัวละครของตัวเองนะแต่เพิ่มมากขึ้นจากทีมในการเล่นที่เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากตัวนี้โอเคในเรื่องของการลุยด่านแน่นอนอยู่แล้วว่าตัวมันเนี่ยสามารถนำไปเล่นลุยด่านได้ช่วยทอนมอนให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สกิลอาวุธเราจะไม่พูดถึงละกันในการลุยด่านเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีใครนำมาเล่นเป็นตัวหลักแล้วเพราะตัวหลักจะเล่นในการเคลียร์มอนมากกว่าส่วนสกิลเชนก็นำปกป้องเพื่อนได้อยู่นะครับในคอนเทนต์อื่นๆก็สามารถนำไปเล่นในเรื่องของการเล่นเป็นตัวแทงได้ในกรณีที่บางคนอาจจะไม่เป็นเล่นเป็นเคลกหรือว่าจะเล่นในอารีนาที่อยากจะให้ติดเชนในครั้งแรกที่สกิลแล้วก็โดนเลยนะครับแต่ก็เสียคือแพ้หืน5มันก็เลยไม่ค่อยมีคนหยิบมาใช้สักเท่าไหร่แต่ถ้าในแพทปัจจุบันนะถ้าในแพทปัจจุบันที่หมออีกาเข้ามาแล้วนะครับหมออีกาเข้ามาแล้วทีมของเจ้าหญิงเนี่ยจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นแท้งและคนเนี่ยหยิบจับมาเล่นเยอะมากในการเล่นโหมดคอลอสเซียมเพราะว่าตัวละครตัวนี้สามารถนำมาเชนต่อกับตัวละครอย่างยุนอาแล้วก็หมออีกาที่เป็นเมตาในคอลอสเซียมในปัจจุบันได้ดีนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าลุงเครกด้วยเพราะทีมนั้นมันถึกแบบโดยธรรมชาติจากสกิลที่มีความสามารถในการลดการโจมตีอีกฝ่ายแบบหลากหลายการทำให้การที่แบบว่าจะหยิบเครกมาเพื่อที่จะลดดาเมจให้เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นมากเขาก็เลยจะหยิบตัวของเจ้าหญิงเนี่ยมาเล่นกันแทนแต่ถ้ายังเปรียบเทียบในเรื่องของหลายๆคอนเทนต์ผมยังให้ตัวของเครกยังมีประโยชน์มากกว่านะครับแต่ตอนนี้จะโดดเด่นแล้วในคอลอสเซียมนะครับถ้าใครยังไม่ได้ลองจับมาเล่นก็ลองไปเล่นดูละกันนะครับเป็นทีมเจ้าหญิงเป็นตัวนำและเป็นตัวหมออีกากับยุนอาเป็นตัวเดินตามเนาะนะครับหลักๆก็จะเป็น3ตัวนี้ลองไปเล่นกันดูนะครับทีมนี้เก่งมากๆเลยเนาะผมจะให้อยู่ในตำแหน่งนี้ละกันแต่ว่าจะเล่นแค่คอนเทนต์ตีบอสไม่ได้คล้ายๆกับเพลกเลยตัวต่อมาตัวของกาเบียสนะฮะตัวของกาเบียสเนี่ยผมจะให้เป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยที่อยู่ในตัวที่เล่นได้เก่งได้หลายคอนเทนต์เหมือนกันนะครับเนื่องจากตัวละครกาเบียสเนี่ยมันมีประโยชน์ที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆอยู่พอสมควรเลยโอเคเรื่องอะไรบ้างเรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของการที่นำไปเล่นอารีนาบางคนก็อาจจะยังนำมาเล่นอยู่เนื่องจากตัวมันเป็นซับที่เหมือนเป็นซับปลอมแต่ยังดีที่มีฮิลจากสกิลอาวุธของมันอยู่คนก็เลยมักจะจับเอาตัวละครตัวเนี้ยมาเล่นอารีนากันเยอะมากเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะทั้งที่ตัวอื่นแม่งเก่งกว่าแต่ก็นั่นแหละด้วยความแรงอวยแล้วก็แรงความแรงของมันก็เลยจับมาเล่นแต่ข้อดีมันมีเยอะกว่านั้นครับข้อดีมันมีเยอะตรงที่ว่าตัวมันเป็นตัวสกิลปาร์ตี้บูทคีสามารถนำไปได้กับทีมไหนก็ได้นะครับหนึ่งเลยก็คือสกิลบูทคีเล่นกับทีมดาเมจแบบไหนก็ได้2สกิลเชนของมันนะครับมันจะมีในเรื่องของการฮิลแล้วก็ลบเอฟเฟกต์บัฟให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับมีการโจมตีปกติที่ฮิลให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ต่ำที่สุดได้บูทพลังโจมตีให้กับตัวละครตัวนั้นได้นะครับมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่นำมาเล่นในการซับพอร์ตได้มากมายอยู่พอสมควรเลยจะเล่นในคอนเทนต์การลุยเนื้อเรื่องการลุยหอ
การลุยลิฟต์อวกาศเขาวงกตอะไรพวกนี้หรือคามาซอนเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับผมแต่ว่าในแง่ของการเล่นทีมคอลอสเซียมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากขนาดนั้นแล้วเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยตัวล้วงตัวหลังค่อนข้างที่จะน่ารำคาญอยู่พอสมควรมันยืนค่อนข้างยากนะครับมันยืนค่อนข้างยากมากโดนล้วงตายง่ายนะครับเอาเป็นว่าตัวของคอลอสเซียมเนี่ยจะละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันว่าเล่นยังพอได้อยู่แต่ไม่ได้เก่งแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละเพราะด้วยความหลากหลายก็เลยอยู่ในตัวของเก่งหลายคอนเทนต์นะครับตัวถัดมาตัวของคารัมเหรอจริงๆแล้วแต่ตัวของคารัมเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เคยอยู่ในทีมตีบอสย้ำว่าเคยอยู่นะเคยอยู่ในทีมตีบอสแต่ในปัจจุบันเป็นตัวละครที่ไม่แนะนำให้ปั้นแล้วนะครับไม่แนะนำให้ปั้นมาแล้วเพราะว่าปั้นแล้วก็ไม่คุ้มสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่มีความสามารถอะไรที่มันโดดเด่นเฉพาะทางเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับแม้แต่อย่างเดียวจะให้อยู่ในโหมดอวยกูยังไม่อยากจะให้มันไปอยู่ในโหมดอวยเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าจะนำมาเล่นมันเล่นในอารีนาหรอไม่มีความสามารถอะไรที่รู้สึกว่าขนาดนั้นเลยยิงแรงแต่ยิงแรงไหมไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นนะยังไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นในแง่ของการเล่นทีมตีบอสโคโค่แย่งตำแหน่งไปแล้วเล่นตีบอสก็จะมีตัวของออก้ามีตัวของโคโค่มีตัวของแอดลาสตัวดาเมจระยะไกลไม่มีแล้วหรอมีแค่คารัมหรอมีแค่คารัมมีแค่คารัมก็ได้แต่ถ้าถามว่าสำคัญขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเป็นผมนะผมจะจับตัวลดเกราะระยะไกลตัวอื่นมาใส่ทีมจะดีกว่าผมจะจริงๆนะผมจะจับตัวอื่นมาใส่ดีกว่าและผมจะจับโคโค่ใส่แทนคารัมดีกว่าเพราะว่าโคโค่เนี่ยยิงแรงกว่าคารัมมากๆในปัจจุบันผมก็เลยให้ตัวละครตัวนี้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่น่าปั้นแล้วก็ปั้นมาก็ไม่คุ้มมากขนาดนั้นนะครับปั้นมาก็ไม่คุ้มมากขนาดนั้นแล้วก็ให้อยู่ตำแหน่งนี้ไปตัวละครถัดมากีการ์ด2 ดาวไม่นับตัวละครเกาหลีไม่นับเป็นตัวคอแลบไม่นับนะฮะเกมโมรียังไม่นับตัวละครของฮาน่าแต่ฮาน่าคนน่าจะหยิบขึ้นมาบ่อยอยู่พอสมควรนะฮาน่าเป็นหนึ่งในตัวละครฮีโร่ธาตุฮีโร่ธาตุน้ำสาย PVP เนาะฮีโร่ธาตุน้ำสาย PVP ที่มีความสามารถค่อนข้างที่จะเฉพาะตัวอยู่พอสมควรเลยแต่ว่าตัวของคาน่าเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ถ้าหากว่าจะหยิบหรือจะจับน้องมาเล่นในอารีนาจริงๆแล้วสักตัวหนึ่งนะมีข้อเสียอย่างเดียวตรงที่ว่าตัวมันเนี่ยบอบบางมากๆเลยครับบอบบางมากแล้วก็ตีแรงมากเช่นกันแต่มันมีสกิลอมตะอยู่ที่สามารถใช้งานได้และเป็นอมตะ4 วินาทีแล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะไม่สามารถโดนดาเมจหรือว่าตายได้นะครับตีเร็วแล้วก็วิ่งเร็วด้วยแต่ว่าคูลดาวน์นาน60 วิก็คือถ้าจะเอามันมาลงแน่นอนว่าการันตีได้เลยว่าคุณจะฆ่าอีกฝ่ายได้ตัวหนึ่งอย่างแน่นอนถ้าหากคุณไล่ฟันโดยที่เขาวิ่งหนีไม่ได้นะครับสามารถเป็นตัวที่นำมาเล่น PVP แล้วก็แลกอีกฝ่ายได้เลยตัวหนึ่งแบบง่ายๆถ้าในแง่ของการเล่นมาสเตอร์อารีนาละกันเนาะเผื่อว่าบางคนที่แบบว่าเจอตัวที่ไม่ชอบจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ทางยังไงก็พลิกตัวนี้มาแหละฆ่าแม่งทิ้งไปก่อนเลยตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ค่อยเคลียร์เอาอีก2 ตัวถ้าจะเล่นนะสำหรับตรงนี้นะครับก็จะใส่ตัวละครตัวนี้แหละมาเล่นฮาน่าก็จะให้เป็นตัวของอารีนาละกันนะครับเฮคาเตะ2 ดาวไม่นับเอวาไอดอลอันนี้ไอดอลหรือร่างไหนเนี่ยไอดอลเอวาใช่ไหมไม่แดมให้ไม่ปัดละอารมณ์เดียวกันฟิลเดียวกันตัวของเอเลนอร์เลยเพราะว่าไอดอลเอวาเนี่ยก็เป็นตัวเล่นเฉพาะธาตุเหมือนกันเล่นตัวทีมไร้ธาตุโดยเฉพาะเลยซึ่งในปัจจุบันแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีพื้นที่สำหรับการเล่นสำหรับทีมที่แบบเล่นเป็นทีมไร้ธาตุล้วนขนาดนั้นแล้วเพราะต่อให้จะปั้นมาเล่นในคอนเทนต์อารีนา PVP โดนตบแบบขี้หมาเลยเพราะว่าตัวละครธาตุมืดเนี่ยเก่งมากในเล่นของการบุกด่านก็ไม่มีใครเล่นทีมธาตุล้วนแล้วในการนำไปเล่นตีบอสก็มันทีมไร้ธาตุมึงทีมอื่นมันเก่งกว่าแล้วอะโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีตัวของเอวาก็ได้เพราะฉะนั้นตัวของเอวาสั้นๆง่ายๆว่าอยู่ตรงนี้แล้วกันมันเก่งในบอสลัดมันเก่งในบอสลัดใช่มันเก่งในบอสลัดในแง่ของคนที่จะทำชาเลนจ์นะในแง่ของคนที่จะทำชาเลนจ์แต่ก็นั่นแหละถ้าจะปั้นมาเพื่อบอสลัดโดยที่ตามปกติแล้วเราสามารถเก็บคะแนน750 ล้านได้โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องเอาสุดทุกดีบัฟขนาดนั้นโดยการเก็บ3 ตัวผมว่าไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะต่อมาตัวละครของฮีโร่ไคเป็นตัวละครที่
จริงๆแล้วถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งทุกคอนเทนต์ได้อยู่เหมือนกันนะสามารถนำไปเล่นเก่งได้ทุกคอนเทนต์อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้จะโดดเด่นมากๆที่สุดเลยก็คือในการเล่นของการเล่นอารีนาและคอลอสเซียมเป็นหลักแต่ว่าในปัจจุบันแล้วเนี่ยใครเนี่ยยังเป็นตัวละครที่สามารถนำมาเล่นในทีมตีบอสท่าแสงระยะใกล้ได้อยู่แต่เนื่องจากว่าหลังจากที่หมออีกาเข้ามาแทนที่แล้วนะครับใครเองเนี่ยก็โดนทดแทนพื้นที่ในการเล่นทีมตีบอสท่าแสงระยะใกล้ไปอยู่พอสมควรแต่ไม่ใช่ว่าดาเมจมันจะห่างกันขนาดนั้นนะหมอทำหน้าที่ได้ดีกว่าก็จริงแต่ว่ามันห่างกันแค่นิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกหมอไปเล่นในการเล่นทีมตีบอสแสงระยะใกล้หรือจะเล่นเป็นใครตีบอสแสงระยะใกล้ก็ทำได้ดีพอๆกันนะครับต่างกันแค่นิดเดียวแล้วก็ในคอนเทนต์อื่นๆอย่างการที่จะเล่นในการเคลียร์ด่านเล่นได้ไหมสามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับเอาเป็นตัวที่แบบว่าไปล้วงตัวแนวหลังแล้วให้ทีมยืนถึกให้หรือว่ายืนสแปมฮิลให้แล้วตัวของเขาเนี่ยมันถึกโดยธรรมชาติอยู่แล้วเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีโล่นะแต่ว่ายังมีบัฟที่พอช่วยเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีให้ตัวเองได้อยู่เล่นเป็นตัวควบคุมหลักได้น่าเล่นเป็นตัวควบคุมหลักมากกว่าในแง่ของการเล่นโดยในเรื่องนะครับสำหรับตัวละครนี้นะเพราะว่าตัวละครของมันเนี่ยยังมีสกิลอาวุธที่ใช้งานได้โอเคอยู่นะครับแล้วก็โดดเด่นในหลายด้านถ้าจะให้เปรียบเทียบระหว่างตัวของใครกับผบ.จริงๆแล้ว2ตัวนี้มันอาจจะอยู่หน้าอยู่หลังก็คือมันแล้วแต่นะเพราะว่าตัวหนึ่งก็คือเก่งอารีนามากกว่าแต่ตัวหนึ่งก็เก่งในเรื่องของการเล่นคอนเทนต์โดยรวมมากกว่าที่ไม่ใช่อารีนาขนาดนั้นผมจะให้อยู่ตรงด้านหน้าแล้วกันนะตัวละครต่อมาตัวละครของคามาเอลไอ้2ตัวนี้ตำแหน่งเอาเป็นว่าตำแหน่ง2ตัวนี้อยู่ใกล้เคียงกันแล้วกันนะตัวของคามาเอลเนี่ยอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเป็นตัวหนึ่งที่เก่งในเรื่องของการลุยด่านพอๆกับครอสเลยแต่รูปแบบของสกิลอาวุธจะต่างกันตรงที่ครอสเนี่ยจะเคลียร์มอนบริเวณใกล้เคียงเป็นหมู่แต่คามาเอลเนี่ยจะเคลียร์เป็นเส้นตรงระยะไกลเป็นหลักมีความสามารถที่เหมือนกันก็คือการฟื้นฟูเลือดตัวเองได้แต่ผบ.เนี่ยแต่ปูเนี่ยจะทำหน้าที่ในการฟื้นเลือดเนี่ยได้ดีกว่าเพราะตัวนี้ฮิลได้แค่ตัวเองนะครับแต่ตัวนี้ก็ฮิลตัวเองได้เหมือนกันแล้วก็ฮิลได้ตัวเองได้มากกว่าด้วยแต่มันยังมีในเรื่องของการที่แบบว่ายังพอฮิลให้เพื่อนร่วมทีมเป็นเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ประมาณนึงแต่ไม่สามารถทำหน้าที่ฮิลได้ดีขนาดนั้นนะต้องบอกว่ามันไม่สามารถทำหน้าที่ตำแหน่งฮิลได้ในทีมได้ดีขนาดนั้นเพราะมันไม่ได้ฮิลให้เพื่อนได้แรงขนาดนั้นแต่มันฮิลตัวเองได้ดีมากกว่านะครับส่วนในคอนเทนต์อื่นนอกจากลุยด่านแล้วก็ยังมีคอนเทนต์ตีบอสที่สามารถนำไปเล่นตีบอสได้ทุกทีมเลยเหมือนกับแอตลาสเพราะว่ามันมีสกิลที่ตีธรรมดาแล้วลดเกราะระยะไกลได้มันก็ยังตีบอสได้อยู่ส่วนในการเล่นอารีนาเนี่ยถือว่ายังเป็นตัวละครที่เล่นอารีนาได้ดีอยู่พอสมควรแล้วกันแต่ตัวมันอาจจะบางไปนิดนึงถ้าหากว่าใครจะนำไปเล่นทีมดาเมจระยะไกลล้วนหรือทีมดินล้วนก็ยังเล่นได้อยู่พอสมควรเลยเพราะว่ามันแรงครับแต่ตัวละครตัวนี้ก็คือเก่งเกือบทุกคอนเทนต์เลยนะครับก็จะเลยอยู่ในจุดที่โอเวอร์ออลไปนะครับเล่นได้เก่งทุกคอนเทนต์ตัวละครต่อมาตัวละครของคันน่านะครับเป็นทีมตีบอสเท่านั้นตัวละครตัวนี้จะพูดสั้นๆง่ายๆได้ใจความก็คือตัวที่ลดเกราะแบบ8สัญลักษณ์แต่มันมีตัวเดียวอยู่ในทีมนั้นละกันเนาะมันมีตัวเดียวที่มันอยู่ในทีมไร้ธาตุตัวมันดาเมจไม่แรงก็คือมีหน้าที่ในการแปะอย่างเดียวแล้วก็ลดเกราะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันเล่นแล้วเนี่ยถ้าจะปั้นมาให้คุ้มก็คือตีบอสไร้ธาตุเท่านั้นแต่ถ้าจะนำไปเล่นคอนเทนต์อื่นไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ผมก็เลยให้มันอยู่ตรงนี้ละกันนะครับผมบูสต์ดาเมจให้เพื่อนได้แต่ตัวเองเนี่ยตีเบามากเลยถ้าเมื่อไหร่วันใดวันหนึ่งเนี่ยมีตัวที่เป็นดาเมจดีลเลอร์ที่เป็นระยะไกลแล้วก็ลดเกราะแบบติดสัญลักษณ์ได้เนี่ยวันนั้นเนี่ยคันน่าอาจจะหลุดจากตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ไปอยู่ในตำแหน่งอวยคุมในอนาคตด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้แทบจะไม่มีที่ให้เล่นแล้วถ้าไม่ใช่ตีบอสนะแทบจะไม่มีที่ให้เล่นแล้วต่อมาตัวละครอีกตัวหนึ่งตัวละครของคาริน่าเป็นหนึ่งในตัวละครสีเขียวธาตุมืดที่อยู่ในตำแหน่งซับพอร์ตที่ทำหน้าที่ซับพอร์ตในการฮีลให้กับทีมได้ดีมากๆและจะเก่งขึ้นไปอีกหากเล่นตัวละครของน้องในทีมธาตุมืดนะครับเนื่องจากว่าบูสต์ดาเมจธาตุมืดได้และมีในเรื่องของการฆ่ามอนแล้วฟื้นฟูพลังชีวิตได้ด้วยเล่นได้ทุกคอนเทนต์เลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการนำไปเล่นในการลุยด่านฮีลแบบเดือดที่สุดภายในเกมแล้วที่พูดว่าฮิลได้เดือดที่สุดภายในเกมแล้วเนี่ยเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันฮิล
จากดาเมจของตัวละครตัวมันและฮีลให้กับเพื่อนทั้งทีมไม่สนว่าเพื่อนจะยืนอยู่ตรงไหนก็ตามภายในแมปคุณฮีลได้ทั้งหมดเลยบางคนเนี่ยอาจจะยังบอกว่าแต่มิยะฮีลแรงที่สุดภายในเกมนะพี่ใช่ครับมิยะฮีลตัวเดียวได้แรงที่สุดภายในเกมแต่มิยะไม่สามารถฮีลได้แบบครอบคลุมพื้นที่เท่าคาริน่าเพราะฉะนั้นผมเลยให้ตัวของคาริน่าเนี่ยเป็นฮีลเลอร์ที่ดีที่สุดภายในเกมนะครับสำหรับตัวละครในปัจจุบันแต่คาริน่าเนี่ยไม่เก่งในคอนเทนต์อารีนาเลยแม้แต่นิดเดียวถ้านำไปเล่นอารีนา1-1เมื่อไหร่ก็คือเหมือนตัวแจกให้กับชาวบ้านเขาแต่คอนเทนต์อื่นก็คือเล่นได้หมดเลยจะเอาไปเล่นลุยด่านจะเอาไปทีมตีบอสธาตุมืดก็ได้ถ้าทีมยังไม่ครบเพราะตัวมันเป็นดาเมจที่แรงอยู่เหมือนกันนะครับไปบูสต์ดาเมจให้กับทีมได้หรือจะเอาไปลงลิฟต์เอาไปลงคอลอสเซียมทีมฮิลแบบว่าเดือด2ฮิลโดยที่ไม่เจอหมอไอกาอันนั้นก็คือเล่นได้เหมือนกันจะเอาไปเล่นคอนเทนต์คาร์บาซอนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือไปเล่นได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่และเล่นโคออฟได้เก่งมากๆอีกด้วยเอามาฮิลอะไรกันครับก็เอามาเขาเอามาสกิลกันแต่พูดถึงเรื่องของสกิลอาวุธสกิลอาวุธเก่งมากครับสกิลอาวุธนี่กดทีนึงก็คือแบบว่าเพื่อนถึกแบบถึกมากแล้วสกิลอาวุธก็คือคูลดาวน์ไวนะคูลดาวน์สกิลอาวุธก็คือแค่8 วินาทีเองก็คือกดทีนึงเพื่อนถึกทีนึงก่อนระเบิดปุ๊บสร้างดาเมจยังไม่พอแม่งแบบว่าฮิลให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมด้วยมันคือมันได้หลากหลายเลยมันได้แบบหลากหลายความสามารถในเรื่องของการซัพพอร์ตเป็นตัวซัพพอร์ตแบบแท้จริงที่มีดาเมจเยอะอยู่พอสมควรตัวละครถัดมาตัวละครของ2ไนท์มันเคยอยู่ทีมตีบอสนะ2ไนท์เนี่ยมันเคยอยู่ทีมตีบอสแต่ในปัจจุบันแล้วเนี่ยอัศวินในอนาคตทำได้ดีมากกว่าแต่ถ้าหากว่าใครไม่มีอัศวินในอนาคตแล้วมีธนูเหลือไว้ให้มันเนี่ยเอามาเล่นเป็นทีมตีบอสทีมไร้ธาตุแทนได้แต่ถ้าหากว่ามีอยู่แล้วก็คือตำแหน่งมันก็ไม่มีให้เล่นแล้วแต่เอาเป็นว่าผมจะจัดไว้ตรงนี้ละกันละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าตัวละครตัวนี้ที่เป็นสายธนูยังตีบอสได้อยู่เพราะลดเกราะไร้ธาตุได้นะครับเข้าใจกันแบบนี้นะสำหรับตัวละคร2ไนท์ตัวนี้เนาะเพราะว่าตัวมันเนี่ยบังคับปั้นแบบ 100% อยู่แล้วก็5ดาวแล้วก็ปลูกพลังเต็มแบบไม่มีเงื่อนไขอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีประโยชน์อยู่ในคอนเทนต์ตีบอสอยู่ผมก็เลยให้อยู่ตรงนี้ละกันเนาะตัวบัฟก็จะบัฟกิจกรรม 20% ใช่ตัวบัฟกิจกรรม 20% ไม่แต่ยังไงก็คือมันต้องปั้นอยู่แล้วผู้เล่นทุกคนก็คือต้องปั้นอยู่แล้วในปัจจุบันนะไม่ปั้นไม่ได้เพราะเดี๋ยวไม่ขวาดเกรดถัดมาตัวละครของรันเนี่ยเคยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เล่นได้ในเรื่องของการตีบอสเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนเคยตีบอสแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่เก่งกว่าไนท์จากอาวุธที่2แต่ในปัจจุบันแล้วเนี่ยรันเนี่ยก็เล่นในทีมอารีนาแล้วเท่านั้นซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยคนเขามักจะชอบเล่นในทีมถึกเล่นเป็นทีมถึกโดยอาวุธที่1กันก็คือใช้หมัดแล้วก็วิ่งสกิลเน้นถึกนะถึงแม้ว่าจะเน้นถึกก็เถอะตัวละครตัวนี้สกิลอาวุธค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็ว่องไวอยู่พอสมควรมีความสามารถในการเด้งเลือดเมื่อเลือดตัวเองต่ำกว่าที่กำหนดสามารถนำไปเล่นแบบยิงสกิลได้ดีอยู่พอสมควรเลยเพราะว่าแรงแล้วก็บวกเลือดให้กับปาร์ตี้ได้ด้วยมักจะเห็นคนนำมาเล่นในทีมที่เป็นสายวิ่งสกิลกันบ่อยมากอย่างทีมตัวของเวโรนิก้าหรือตัวของมอร์เลียนอันนี้ก็คือจะเห็นบ่อยมากๆเลยนะครับตัวละครตัวนี้จะอยู่ในตำแหน่งการเล่นอารีนานะฮะอยู่ในตำแหน่งนี้ละกันเนาะหรือบางคนอาจจะให้สูงกว่า A ละกันเพราะรู้สึกว่าถ้าไปสู้กับ A จริงๆยังมีพื้นที่ในการเล่นให้มันอยู่พอสมควรเลยตัวต่อมาลาพิสแต่จริงๆแล้วลาพิสแป๊บนึงนะแต่จริงๆแล้วอันนี้มันลาพิสใช่ไหมกูน่าจะดูไม่ผิดใช่ไหมกูไม่ค่อยชินกับอาร์ตญี่ปุ่นเลยลาพิสในตัวของตัวละครตัวนี้มันมีความสามารถที่ทำอะไรได้บ้างหลักๆเลยคือบูสต์ดาเมจธาตุแสงเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่แต่ว่าลาพิสเนี่ยมันมีอาวุธ2แบบใช่ไหมอาวุธ2แบบซึ่งมันจะเป็นรูปแบบของความเสียหายระยะใกล้ทั้งหมดเลยครับเป็นความเสียหายระยะใกล้ทั้งหมดเลยแต่ว่าตัวของลาพิสเนี่ยตอนนี้มันยังอยู่ในตำแหน่งของการตีบอสทีมธาตุแสงปะเพราะผมรู้สึกว่าทีมตีบอสธาตุแสงเหมือนมันจะเคยอยู่ในทีมตีบอสธาตุแสงนะแต่ในปัจจุบันยังอยู่ปะผมรู้สึกว่าคนอื่นเขาเอาตัวละครตัวอื่นมาใช้แล้วปะแต่รู้สึกว่ายังตีบอสอยู่ใช่ไหมยังอยู่ในทีมตีบอสใช่ไหมโอเคยังอยู่ในทีมตีบอสอยู่นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็นับว่าเป็นทีมตีบอสระยะใกล้กับตี้เดียวกับแครอน2ตัวเพราะว่ายังบูสต์คีดาเมจคีกับทีมได้อยู่ยังบูสต์ดาเมจคีให้กับทีมได้อยู่ดีพอสมควรเลยตอนแรกกูลืม
ลืมไปแล้วว่าตอนแรกมันมีสกิลอะไรบ้างมันมีทีมตีบอสท่าแสงระยะใกล้อะตัวไหนบ้างเพราะว่าเท่าที่ผมจำได้จะมีวาเลนเซียใช่ไหมมีวาเลนเซียมีตัวของอะไรนะนี่มันชื่ออะไรนะแครอน2 ตัววาเลนเซียแครอนใครตอนแรกก็จะใช้แค่นั้นกันแต่ผมจำไม่ได้ว่าลาปิสมันใช้ด้วยหรือเปล่าโอเคสรุปคือยังใช้อยู่เนาะในเรื่องของการตีบอสเนี่ยไม่ต้องนับละกันนะว่าใครจะอยู่ก่อนอยู่หลังนะครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นเท่ากันเพราะว่าอยู่คนละทีมกันเนาะมีพื้นที่ในการเล่นเท่ากัน2 ดาวไม่นับตัวละครของลิลิสจริงๆแล้วลิลิสเนี่ยในปัจจุบันอาจจะมีบางคนเห็นในทีมตีบอสเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่าเป็นทีมตีบอสระยะใกล้แต่ว่าลิลิสเองก็ยังเล่นอารีนาได้ดีอยู่ในทีมดาเมจระยะใกล้เช่นกันเพราะว่าสกิลค่อนข้างแรงมากๆจากสกิลอาวุธแล้วก็การแปะลดเกราะแบบแปะสัญลักษณ์แต่ว่าลิลิสเนี่ยในเรื่องของการเล่นคอนเทนต์อื่นๆในเรื่องของการเล่นคอนเทนต์เคลียร์ด่านเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวมันเนี่ยตีเป้าเดี่ยวจากการโจมตีธรรมดาจะมีแค่สกิลเท่านั้นที่สามารถเคลียร์แบบหมู่ได้เพราะฉะนั้นตัวละคร2 ตัวนี้จะอยู่ในตำแหน่งของการเล่นเนี่ย2 ตำแหน่งซึ่งหลักๆเลยก็คืออารีนาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆในทีมตีใกล้และในทีมตีบอสเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นทีมตีบอสระยะไกลกูลบคำว่าระยะอะไรกันเพราะเดี๋ยวขี้เกียจเปิดหัวข้อใหม่เพราะถ้ามันเป็นตัวทีมตีบอสระยะใกล้เนี่ยได้ทุกทีมไม่ได้เดี๋ยวแม่งแบบต้องแยกกันเดี๋ยวแม่งคนสับสนอีกไม่เป็นไรหรอกถ้ามึงฟังมึงน่าจะเข้าใจแหละเอาเป็นว่าทีมมันอยู่ในทีมตีบอสได้ทุกทีมที่เป็นระยะใกล้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวละครเกือบจะเป็นตัวเดียวนะเกือบจะเป็นตัวเดียวถ้าไม่นับตัวของแองจี้ที่เพิ่งมาใหม่ที่เป็นธาตุน้ำก็เป็นตัวละครที่ใช้งานคุ้มค่าที่สุดเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธประจำตัวมากขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่าตัวมันเนี่ยผมจะให้อยู่ในตำแหน่งของการเล่นอารีนาละกันนะครับผมอยู่ในตำแหน่งของการเล่นอารีนาเป็นหลักละกันเพราะว่าสกิลของอาวุธของมันเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆแรงแบบแรงเหี้ยเลยโดนไปทีนึงเนี่ยแบบแทบจะตายได้เลยด้วยซ้ำนะถ้าเผื่อโดนสกิลของมันไปสักทีนึงเนี่ยแล้วก็เนื่องจากระยะการโจมตีที่มันไกลด้วยอยู่พอสมควรทำให้มันทิ้งระยะแล้วก็ลดเกราะอีกฝ่ายได้อยู่มากๆเลยนะครับกงเล็กมาทีนี่คือแบบอย่างใหญ่ใช่แบบใหญ่จริงไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวคือมันเร็วมากด้วยนะสกิลคือมันเร็วแล้วก็มันปล่อยไวมากแล้วก็กว้างด้วยนะครับก็เลยค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆในการเล่นทีมนี้เลยตัวละครตัวถัดมาเนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครคอแลบลีน่าแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าลีน่าเนี่ยผมจะไม่นับให้อยู่ในอันดับละกันเพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวคอแลบแต่ตรงเนี้ยถ้าหากว่าใครฟังอยู่นะครับก็ให้เข้าใจเหมือนกันว่าตัวละครของลีน่ายังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในการเล่นอารีนาซึ่งเป็นทีมอารีนาระยะไกลที่ค่อนข้างที่จะโกงมากจากสกิลไฟเออร์บอลที่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่แรงปา2 ทีแทบจะตายแล้วก็บูสต์ดาเมจให้ตัวเองได้สกิลอาวุธติดทีเดียวติดเชนไปเลยนะครับแล้วก็ยังเก่งในเรื่องของการเล่นทีมตีบอสระยะไกลด้วยแต่ถ้าจะนำไปเล่นในคอนเทนต์อื่นๆก็ยังสามารถเล่นได้นะครับนำไปเล่นในทีมของการเล่นคอนเทนต์ลุยด่านก็เล่นได้คือมันเก่งหลายๆคอนเทนต์เลยทั้งโคทั้งอารีนาก็คือเก่งหมดแต่ก็นั่นแหละให้เข้าใจว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวคอแลบและน่าจะมีหลายคนที่มาเล่นใหม่แล้วไม่มีตัวละครตัวนี้เพราะฉะนั้นผมจะไม่นับแต่ถ้าคุณฟังคุณก็จะรู้แล้วว่าตัวละครตัวนี้ถ้ามีอยู่ใน ID จะเอาไปใช้ที่ไหนได้บ้างนะครับรอเล่นไม่นับตัวละครตัวถัดมาตัวละครของลูซี่เดี๋ยวนะผมจำตัวละครของสกิลลูซี่ไม่ได้แต่จำได้ว่ามันเป็นทีมตีบอสระยะไกลทีมตีบอสระยะไกลธาตุไฟตัวของลูซี่เนี่ยมันจะอยู่ในทีมของการเล่นทีมตีบอสระยะไกลเป็นหลักเพราะว่ามีสกิลที่บูสต์อัตราคริติคอลให้กับทีมแล้วก็บูสต์ดาเมจคริให้กับทีมได้เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ถ้าหากว่าใครเล่นทีมตีบอสทีมไฟเนี่ยคือใช้งานคู่กับเอวิล่าได้ดีเลยแล้วก็เป็นตัวหนึ่งด้วยที่เป็นตัวคีย์ในการเล่นทีมไฟซึ่งมันก็ใช้คู่กับตัวของลีน่าด้วยถ้าหากว่ามีลีน่าอยู่แล้วก็จะเอามาเล่นทีมตีบอสไฟนะอันนี้ก็คือใช้คู่กันได้เลยนะครับถ้าถามว่าในการเล่นเรื่องของอารีนาเนี่ยเล่นได้ไหมมันยังค่อนข้างกำกวมอยู่เพราะว่าตัวของลูซี่เนี่ยอารีนาเนี่ยมันจะเป็นสายแว้นวิ่งสกิลแต่สกิลเนี่ยใช้งานโดนยากอยู่พอสมควรนะโดนยากอยู่พอสมควรแต่สกิลคูลดาวน์มันค่อนข้างไวสกิลอาวุธของมันคูลดาวน์ค่อนข้างไวนะครับแต่ถ้าจะให้พูดจริงๆตัวเนี้ยผมจะจัดให้มันเล่นทีมตีบอสจะดีกว่าถ้าเลือกตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่มันโดดเด่นมากกว่านะเพราะว่าถ้าจะให้เลือกตรงนี้เนี่ยมันอารีนาไม่ได้โดดเด่นมากขนาดนั้นแต่ก็ยังเล่นได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าตีบอสมันโดดเด่นมากผมจะให้อยู่ในตำแหน่งตรงนี้ละกันตัวต่อมาลูปิน่าเป็นหนึ่งในตัวละครสาย PVP
สาย PVP แล้วเป็นสาย PVP โดยเฉพาะเลยซึ่งในปัจจุบันก็น่าจะมีหลายคนนำมาเล่นอยู่เยอะอยู่พอสมควรซึ่งใน PVP ตรงนี้เนี่ยมันมีความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่นจากสกิลที่ PVP ไม่เก่ง PVP นะ PVP Player versus Player ที่ไม่ได้แปลว่า Arena นะ Player versus Player ที่ไม่ได้แปลว่า PVP คือการArena นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะครอบคลุมทั้งหมดเลยทั้งการเล่น Arena แล้วก็คอลอสเซียมด้วยอันนี้คือคำว่า PVP อันนี้คือแบบพูดให้เข้าใจกันก่อนลูปิน่าเนี่ยมันมีความสามารถจากอะไรบ้างที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยในการจัดทีมลงเล่น PVP หนึ่งเลยก็คือตัวละครเนี่ยมีสกิลปาร์ตี้ที่บูสต์คริติคอลให้กับทีมได้ค่อนข้างสูงมากเป็นตัวละครที่จัดอยู่ในทีมดาเมจดีลเลอร์แล้วก็เป็นตัวละครที่เป็นระยะไกลระยะใกล้ไม่ใช่ระยะไกลโทษพูดผิดเป็นทีมระยะใกล้นะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าตัวมันจะเป็นตัวดาเมจระยะใกล้แต่ตัวมันตีไกลมากๆและสกิลอาวุธของมันที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็ใช้งานได้ครอบคลุมนะครับผมมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญอยู่พอสมควรโดนไปทีนึงก็คือแบบว่าแทบจะจุกนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแพ้ในเรื่องของการที่อีกฝ่ายใส่การ์ดกันเลือดไหลแต่คนปกติส่วนใหญ่ถ้าเล่นในคอลอสเซียมไม่ค่อยมีใครมากันใส่การ์ดเลือดไหลกันขนาดนั้นหรอกยกเว้นการเล่นอารีนานะครับแต่ในอารีนาเองถ้าเจอด่านที่มีสิ่งกีดขวางและมีที่ให้เล่นในการวิ่งวนตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่พอสมควรเลยเพราะว่าสามารถตีทะลุกำแพงได้แล้วก็โปรเจกต์ไทล์ของมันเนี่ยมันค่อนข้างพุ่งไปไวแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับตัวละครตัวนี้ผมก็เลยจะให้อยู่ในอันดับต้นไม่สิอยู่ในอันดับกลางๆของการเล่นอารีนาแล้วกันสำหรับคนที่จับมาเล่นค่อนข้างบ่อยอยู่ใกล้ๆกับคาร่าแล้วกันเนาะ2ที่นี้เพราะถ้าเปรียบเทียบกับตัวของลิลิทแล้วเนี่ยลิลิทยังเล่นได้ดีแล้วก็ได้ง่ายกว่าแต่จริงๆแล้วมันก็จับมาเล่นด้วยกันคู่กันได้นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือไม่มีผิดไม่มีถูกขนาดนั้นก็อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันแถวนี้แหละตัวละครตัวถัดมานะครับตัวละครของหลินเป็นตัวดำเป็นตัวนักรบธาตุไฟที่คนนำมาเล่นสายวิ่งสกิลในอารีนาค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็เยอะมากๆเพราะว่าโคตรน่ารำคาญมากตัวหนึ่งเป็นตัวละครตัวหนึ่งถ้าหากว่าไม่ใช่อารีนามาสเตอร์คนจะหยิบกันมาค่อนข้างบ่อยเพราะตัวละครตัวนี้มันมีสกิลเลือดไหลที่ค่อนข้างแรงจากสกิลที่2ของตัวมันแต่ถ้าเจอการ์ดเลือดไหลไปเมื่อไหร่โคตรกากเลยนะถ้าเจอการ์ดการเลื่อนไหลไปเมื่อไหร่ก็คือโคตรกากเลยนะครับเพราะว่าความแรงมันมาจากการพ่นไฟแล้วก็เลื่อนไหลแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองค่อนข้างสูงมากแต่ในเรื่องของการเอาตัวเข้ามาฟันเข้ามาแลกเนี่ยไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคนเลยจะเล่นการที่ใช้สกิลวิ่งแล้วก็พ่นไฟวิ่งเข้ามาใช้สกิลอาวุธแล้วก็ตีติดเชนอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะค่อนข้างก้ำกึ่งกับ AA อยู่เพราะว่ามันยังสามารถแก้ทางได้ง่ายเอาเป็นว่าไปอยู่ใกล้กับลูปิน่าแล้วกันเนาะแต่เป็นตัวหนึ่งที่คนใช้งานบ่อยนะถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้งานบ่อยอยู่ใน PVP อยู่พอสมควรเลยนะครับค่อนข้างน่ารำคาญอยู่แต่เรื่องของการแก้ทางก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้ารู้ว่าถ้าเราจะเจอมันแก้ทางง่ายสำหรับตัวละครตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับอย่างตัวของอาร่าดิลิสหรือ AA อะไรพวกเนี้ยมันแก้ทางโดยการเทคนิคการเล่นไม่ใช่แค่ไอเทมเพียงชิ้นเดียวเนาะต่อมาจำชื่อมึงไม่ได้ละตัวละครดากอนเควสคอแลบไม่นับมึงก็เหมือนกันดากอนเควสคอแลบไม่นับมึงก็เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเคยได้ที่1ในการจัดเทียร์ลิสต์เด็กเปรตตัวละครตัวต่อมาตัวละครที่เคยเก่งในการเล่นอารีนาคอลอสเซียมและการลุยด่านสมัยก่อนอย่างตัวของมารีนาเป็นแท้งตัวแรกๆของเกมเลยตัวละครตัวนี้เป็นแท้งตัวแรก3ดาวของเกมเลยที่มีความถึกค่อนข้างเยอะมีบัฟปาร์ตี้เพิ่มพลังชีวิตมีความสามารถในการสร้างโล่ให้กับตัวเองรวมถึงเพื่อนร่วมทีมจากเชนสกิลด้วยซึ่งตัวละครตัวนี้สกิลอาวุธก็ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆเลยนะแต่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ยังเก่งอารีนาอยู่แต่ถ้าจะถามว่าจะให้ปั้นมาแล้วคุ้มไหมถ้าในกรณีที่ถามว่าจะให้ปั้นมาแล้วก็คุ้มไหมนะเอาเป็นว่าถ้าไม่อวยอย่าปั้นดีกว่านะถ้าไม่อวยอย่าปั้นดีกว่าเพราะว่ามีตัวละครตัวอื่นที่มันปั้นมาแล้วมันเก่งกว่าเยอะแต่ว่าก็นั่นแหละตัวมันยังอยู่ในตำแหน่งการเล่น PVP เท่านั้นแล้วในปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยก็ไอ้ PVP อยู่อันดับท้ายๆแล้วกันไปอยู่บนเบียงก้าแล้วกันนิดนึงอย่างน้อยเบียงก้ามันก็ยังติดอยู่ให้มึงอยู่ข้างบนแล้วกันไปแต่ใช้น้อยแล้วนะตัวนี้ใช้น้อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะปั้นก็คิดนิดนึงแล้วกันแต่มันยังถึกอยู่นะครับมันยังถึกอยู่เฉพาะด่านแคบ
มารีน่าชอบด่านแคบๆไม่ต้องแบบว่าไล่เยอะไล่เปิดสกิลอย่างเดียวมาวินโทษล้อเล่น2 ดาวไม่นับตัวละครถัดมาตัวละครของเมริทตัวละครของเมริทเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เล่นได้หลายคอนเทนต์อยู่นะในแง่ของการเล่นหลายคอนเทนต์นะแต่ว่าที่มันโดดเด่นจริงๆเนี่ยจะมีเพียงแค่คอนเทนต์ตีบอสที่โดดเด่นมากที่สุดแล้วก็ยังมีคอนเทนต์ของการเล่นอารีนาทีมสกิลด้วยมันก็ยังเก่งอยู่แบบในแง่ของการวิ่งเล่นสกิลเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าหากว่าจัดอยู่ในทีมดินล้วนยังเป็นตัวที่บูทคิให้กับปาร์ตี้ได้และเป็นตัวที่สกิลแรงมากๆในการเล่นทีมดินวิ่งยิงวิ่งสกิลเป็นหลักแต่ก็นั่นแหละเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการตีบอสมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้มันอยู่ในทีมตีบอสละกันตัวอะไรเนี่ยเฟยใช่ปะเอ้ยถูกเฟยเมยใช่ปะอันนี้คือเมยใช่ไหมอาร์ตมันไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เอาเป็นว่ามันคือตัวละครเดียวกันถูกแล้วเมยเมยเมยก็คือตัวเดียวกับเฟยที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือแค่แบบว่าเลือกเป็นชายเป็นหญิงแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ต้องพูดเยอะละกันก็อยู่ในตำแหน่งตรงนี้แหละถัดมาตัวละครของมิยะซึ่งหลายๆคนเนี่ยให้ความสำคัญกับการเล่นมิยะเยอะมากเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลเพราะอะไรเหมือนกันนะเพราะว่า1เป็นตัวแจกฟรี2เป็นตัวที่ทำ5 ดาวได้ดี3เป็นตัวที่บอกว่าฮีลแรงที่สุดภายในเกมแล้วแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้ให้ถึงขนาดนั้นนะผมยังให้ความสำคัญของตัวละครของมิยะเนี่ยในแง่ของการเล่นแบบโอเวอร์ออลที่อยู่ในระดับเดียวกับการเบียสละกันก็โอเคจริงอยู่ในเรื่องของการเล่นการฮิลของมันเนี่ยมันค่อนข้างโดดเด่นจากสกิลปาร์ตี้ที่มีการเพิ่มสกิลปาร์ตี้ถึง 90% เนาะสกิลปาร์ตี้ดาเมจ 90% มีในเรื่องของการฮิลที่ฮิลแบบค่อนข้างแรงมากๆแต่สกิลนั้นติดคูลดาวน์แล้วก็ในเรื่องของการฮิลยังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ใช่โคลอสเซียมจริงๆนะที่แบบว่ายืนแนวหลังแล้วก็ฮิลให้ตัวแท้งที่อยู่ด้านหน้ามันแทบจะฮิลเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่ค่อยได้เลยถ้าในแง่ของการลุยด่านนะในแง่ของการลุยด่านเนี่ยคือถ้าเพื่อนไม่ได้อยู่ในระยะที่มันปาไฟไปโดนมอนแล้วก็เพื่อนอยู่ระหว่างทางก็คือมันฮิลลำบากนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวของกาลิน่านะไอเรื่องของการฮิลในการเล่นลุยด่านเนี่ยผมยังให้มันอ่อนด้อยกว่าในการเล่นอารีนาอยู่แต่ก็นั่นแหละถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของคอนเทนต์อื่นมันเล่นได้ดีกว่าแต่ไม่ใช่ในการเล่นอารีนานะครับเล่นคอลอสเซียมโทษทีแม่งกูพูดสลับกันตลอดเลยเก่งในการเล่นคอลอสเซียมอยู่แต่ในอารีนาเนี่ยก็คือไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วเพราะตัวมันโดนกระทืบได้ง่ายๆนะครับมีล้างบัฟโอเคมีล้างบัฟมันล้างบัฟจากเชนสกิลได้โอเคนั้นเข้าใจอยู่ล้างบัฟจากเชนสกิลได้แต่ก็นั่นแหละผมจะให้มันอยู่ในตำแหน่งตรงการเล่นได้เก่งเกือบทุกคอนเทนต์ละกันอยู่ใกล้ๆกันกับกาเบียสเลยเพราะกาเบียสเองก็อย่าลืมนะว่าล้างบัฟได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ความสามารถในการฮิล2ตัวนี้ก็อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันถึงแม้ว่ามียาจะฮิลได้แรงกว่าในแง่ของการปาสกิลไปตัวเดียวแล้วก็แบบสกิลสั่งฮิลสกิลสั่งฮิลที่มันปาฮิลไปให้เพื่อนอันนั้นโอเคในเรื่องของการฮิลมันแรงกว่าเนาะอยู่ใกล้เคียงกัน MK2 เด็กแว้นเหมือนกันไอ้เชี่ยนี้ก็เด็กแว้นเหมือนกัน MK2 เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรเลยสำหรับการเล่นทีมอารีนานะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันมีโหมดการโจมตีอยู่2โหมดซึ่งจะเป็นโหมดการยิงรัวๆกับโหมดที่ใช้หัวกระสุนในการโจมตีซึ่งถามว่าตีข้ามได้ไหมตีข้ามได้ตีข้ามกำแพงได้นั่นก็คือข้อดีข้อ1ข้อ2เลยคือตัวสกิลอาวุธเรียกเครื่องบินมายิงติดตามตัวนะแบบยิงแบบติดตามตัวโซนพื้นที่ให้กับตัวเองเล่นได้แล้วก็ทำให้ยิงได้ฟรีได้ดีมากๆซึ่งแรงด้วยไอ้เหี้ยแม่งบูแรงด้วยถ้าเปรียบเทียบว่าระหว่างตัวละครของหลินกับ MK2 เนี่ยตัวไหนเล่นง่ายกว่า MK2 ผมให้ว่าเล่นได้ง่ายกว่าแต่ต้องการพื้นที่นะต้องการพื้นที่ในการเล่นด้วยซึ่งถ้าหากว่าเป็นด่านที่วิ่งแล้วมันไม่มีพื้นที่ให้วิ่งวนหรือว่าวิ่งรอบในการวิ่งตามยิงหรือว่าการวิ่งยิงมันอาจจะเล่นยากเพราะถ้าเจอด่านปิดเข้ามาแล้วเพื่อนเข้ามาถึงตัวเราได้เนี่ยมันก็ลำบากอยู่พอสมควรแต่ตัวนี้เก่งแล้วก็แรงมากๆครับเป็นตัวหนึ่งที่ยิงแบบโคตรแรงเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าหากว่ามันยิงโดนคนอื่นเนี่ยมันเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองด้วยแล้วก็วิ่งเร็วด้วยมันก็เลยน่ารำคาญครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมจัดให้ว่าถ้าเจอมันในอารีนาเนี่ยแม่งโคตรน่ารำคาญเลยถ้าไม่รีบฆ่ามันให้ตายให้เร็วที่สุดที่จะทำได้เนี่ยคุณจะชิบหาย
อันเนี้ยก็คือชิบหายของแท้ชิบหายกว่าตัวของหลินอีกไอ้นี่มันยังใส่กันเลือดไหลได้แต่ไอ้เชี่ยนี่ถ้ามีพื้นที่ให้มันวิ่งเล่นเมื่อไหร่คือมึงชิบหายละแย่ละอ่ะตัวต่อมาสำหรับ MK99 MK99 จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะมันเคยอยู่ในตำแหน่ง overall ได้นะอ่ะเคยอยู่นะใช้คำว่าเคยอยู่แล้วกันแต่ในปัจจุบันแล้วเนี่ยตัวละครตัวมันอ่ะมันมีจุดในการเล่นโดดเด่นอ่ะเพียงแค่ไม่กี่จุดแล้วเคยเก่งในการเล่นทีมตีบอสเพราะว่าเคยเป็นตัวดาเมจตีบอสระยะไกลท่าแสงแต่ในปัจจุบันก็ทีมตีบอสท่าไกลท่าแสงระยะไกลก็ไม่ค่อยแรงแล้วแต่จุดที่มันเล่นได้ตอนนี้อยู่2จุดก็คือ1คือการเล่นอารีนาการเล่นอารีนาเนี่ยเจอบ่อยค่อนข้างบ่อยเลยพอสมควรเพราะตัวละครตัวเนี้ยยิงเมกาบัสเตอร์ไปทีนึงคือเมกาบัสเตอร์มันชื่อสกิลเปล่าวะหรือหมายถึงว่าสกิลผมหมายถึงว่าสกิลการยิงแบบชาร์จยิงอะนะการชาร์จยิงของ MK เนี่ยมันยิงค่อนข้างที่จะรุนแรงมากถ้าหากไม่เจอตัวแทงค์นะถ้าหากไม่เจอตัวแทงค์เจอพวกดาเมจทีมแบบดาเมจล้วนเลยไม่ว่าจะดาเมจระยะใกล้หรือดาเมจระยะไกลชาร์จทีเดียวติดคีตายแน่นอนไอ้นี่เนี่ยชาร์จทีเดียวติดคีตายแน่นอนแต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าถ้าคนเล่นเป็นหน่อยเขาจะหลบกันได้แล้วก็หลบได้ไม่ยากขนาดนั้นนะครับธาตุมืดโดนไปตัวปิวนะทีเดียวก็คือปิวเลยอย่างตัวผอบอตัวของครอสเนี่ยก็คือยิงไปหัวพุ่งเลยนะครับไม่ได้เล่นแล้วถ้ามีพื้นที่ให้มันวิ่งเนี่ยมันก็จะเก่งยิ่งไปอีกเพราะว่าสกิลการสลับอาวุธปืนของมันมันทำให้ตัวมันเนี่ยวิ่งเร็วมากขึ้นอีกด้วยนะครับปล่อยให้มันอยู่นานไม่ได้แล้วก็ถ้ามันอยู่ในทีมที่มีบูทคีด้วยนะครับจะแย่มากๆแต่ก็นั่นแหละจริงๆแล้วตัวมันมันก็เคยเป็นตัวที่ลุยด่านได้นะแต่ในปัจจุบันก็คือแม่งแบบพอเริ่มหลังจากเวอร์12เป็นต้นไปแบบเข้าเวอร์13 14เนี่ยคือมึงเริ่มยืนไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นผมจะให้มันอยู่ในตำแหน่งการเล่นอารีนานะครับอยู่ในตัวที่อยู่ในตำแหน่งใกล้ๆเคียงกันกับพวกเนี้ยกับพวก AA พวกอะไรพวกเนี้ยก็คือพวกเนี้ยผมจะนับเหมารวมกันหมดนะถ้าไม่ตัดจากหลินลงไปนะหลินลงไปนี่ก็ถือว่ามีเงื่อนไขอยู่นิดนึงหลินลงไปนี่อยู่ในถือว่าแบบมีเงื่อนไขในการเล่นถ้าในกรณีที่ไม่เจอพวกที่ใส่กันเลือดไหลอาจจะอยู่ตรงบริเวณนี้ MK เก่งมากนะครับแล้วก็ยังลงในคอลอสเซียมในปัจจุบันได้ด้วยเพราะฉะนั้นการอยู่ในตำแหน่ง PVP เนี่ยก็ยังถือว่าเก่งอยู่แต่ในคอลอสเซียมเนี่ยโอ้โหถ้าเจอตัวล้วงก็คือขี้แตกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาไปเล่นทีมบุกก็อย่าเจอตัวล้วงแล้วกันนะยิงหัวหลุดเลยต่อมาแก๊งแพนด้าเนี่ยมันเคยเก่งอารีนาเหมือนกันแต่ในปัจจุบันเนี่ยผมขอให้มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นสักเท่าไหร่แล้วนะเพราะว่าตัวละครของมันเนี่ยที่มันเก่งตอนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าบั๊กของมันด้วยมั้งที่แบบว่าสกิลแล้วก็ตีของมันแล้วมันแรงมากๆจนโดนเนิร์ฟไปอยู่ระยะใหญ่เลยแต่ในปัจจุบันแล้วเนี่ยนอกจากความถึกของมันแล้วก็มีการความเสียหายได้2ครั้งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากขนาดนั้นแล้วก็สกิลอาวุธที่มันขึ้นหุ่นกดใช้แล้วก็ตีไปได้ไล่ตีได้เนี่ยก็เอาจริงๆนะถึงแม้จะเล่นอารีนาได้อยู่แต่ผมก็ขอว่าไม่แนะนำว่าให้ปั้นละกันแต่ถ้าจะปั้นจริงๆก็คือจะอวยก็ได้นะมึงจะอวยแล้วก็จะปั้นมาก็ได้นะอันเนี้ยแล้วแต่เลยนะครับอยู่ในอวยแล้วกันไม่พูดเยอะ2 ดาวไม่นับถัดมาตัวละครของอันนี้มันชื่อว่าอะไรนะน็อกเซียตัวละครของน็อกเซียก็ยังเป็นตัวที่โดดเด่นในการเล่นอารีนาอยู่พอสมควรเลยนะครับตัวละครของน็อกเซียเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวบัฟเพิ่มเลือดให้กับทีมและเป็นตัวละครที่สามารถซัมมอนมอนสเตอร์ออกมาโจมตีอีกฝ่ายได้ตีธรรมดาแรงอยู่พอสมควรมีความสามารถในการฮีลตัวเองได้ด้วยจากการที่ตัวเองตีโดนเป้าหมายจะเอาเลือดไปฮีลให้กับโกเลมแต่ถ้าโกเลมตีโดนเป้าหมายก็จะฮีลให้กับตัวเองซึ่งมันเป็นตัวที่แม่งโคตรน่ารำคาญมากเพราะโกเลมแม่งก็ถึกตัวมันก็เด้งเลือดได้นะครับเป็นตัวทีมวิ่งเหมือนกันเอาไว้เพิ่มเลือดปล่อยมอนเสกมอนใช่ไหมสกิลอาวุธก็แรงอยู่พอสมควรเลยเนาะตัวเนี้ยค่อนข้างถือว่าน่ารำคาญอยู่พอสมควรเลยถ้าจะให้แบบว่าเลือกว่านำมาเล่นนะตบทีมพวกไร้ธาตุนี่แบบอีซี่แบบขนมกรุบเจออื่นหาก็ไปนี่กูไม่กลัวกูแบบยืนเสกซัมมอนไปแล้วกูยืนถูยังไหวเลยแต่ว่าถ้าแบบเจอทีมอื่นที่ไม่ใช่ทีมท่าแสงนะก็สามารถเล่นได้สบายชิวๆแล้วบางตัวเนี่ยถ้าเจอแสงแล้วก็โดนไล่แล้วก็โดนตบเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่หน่อยๆแต่ก็นั่นแหละตัวมันค่อนข้างถึกธรรมชาตินะครับตัวมันก็เลยเล่นได้หลากหลายอยู่พอสมควรเลยความน่ารำคาญก็มีในระดับที่สูงและผมก็ไม่ชอบเหมือนกันสำหรับการเจอตัวละครตัวนี้ถ้าให้เลือกระหว่างเจอน็อกเซียกับหลินหรือเจอฮาน่าผมให้เจอน็อกเซียแล้วแม่งโคตรน่ารำคาญมากกว่า
ในบรรดาตัวละครเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น MK หรือน็อกเซียเนี่ยผมให้แบบอยู่ในรำคาญระดับเดียวกันเลยเนาะรำคาญแบบน่ารำคาญขี้เคี้ยแต่แพ้ด่านแคบๆใช่แพ้ด่านแคบๆเพราะถ้าโดนเข้าถึงตัวได้ก็ลำบากอยู่ตัวฮอกมาอันนี้เนี่ยผมยังให้ตัวของฮอกมาเนี่ยอยู่ในโหมดโอเวอร์ออลแล้วกันนะเพราะตัวมันมีอาวุธ2แบบแล้วก็ยังใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งคือฮอกมาเนี่ยจะเก่งในเรื่องของการที่เพิ่มเกราะป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีหากเราเล่นในอาวุธประเภทดาบนะเล่นอาวุธประเภทดาบสามารถเป็นตัวที่บัฟพลังป้องกันให้กับเพื่อนได้นะครับอันนี้ก็คือจุดแรกที่เป็นข้อดีแล้วก็สามารถนำมาเล่นในทีมการเล่นอารีนาได้ด้วยสลับทีมถึกบางคนก็ยังคงมีการนำฮอกมาเล่นอยู่บางคนอาจจะสลับกันบางทีอยากจะใส่เครกบางคนก็อาจจะใส่ฮอกมาก็แล้วแต่เลยว่าใครจะใส่ดีเฟนส์ตัวที่เพิ่มเดฟตัวไหนแต่ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างเอรีนากับฮอกมาเนี่ยเอรีนายังถูกเลือกใช้งานได้มากกว่ารวมถึงตัวของอาร่าด้วยนะครับแต่ก็ยังเก่งนะยังเก่งอยู่แล้วก็ในโหมดของการเล่นแบบปืนเนี่ยก็ยังน่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะครับน่ารำคาญอยู่เหมือนกันในการเล่นอารีนาถามว่าในการเล่นเคลียร์ด่านเนี่ยมันเล่นเคลียร์ด่านได้ไหมเอาเป็นตัวเพิ่มเดฟได้นะในกรณีที่เราแบบว่าไม่มีลุงเคกอย่างเงี้ยก็สามารถเอาตัวของฮอกมาเนี่ยไปใช้งานในการเพิ่มปาร์ตี้สกิลเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมได้และยังยั่วยุมอนได้แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยเพราะว่าตัวมันถ้าเดฟสูงที่สุดภายในทีมมันจะบัฟพลังป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นให้อีกด้วยนะครับ15% ของค่าเดฟของตัวเองที่มีความแตกต่างกันเนาะมันก็เลยน่าสนใจอยู่นะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นตัวเมนหลักในการตีบอสทีมบ้านที่ท่านมืดระยะไกลด้วยนะครับไอตัวนี้เนี่ยก็เลยให้อยู่ใน overall ประมาณนี้แล้วกัน overall ที่แบบว่าปั้นมาแล้วคุ้มค่าปั้นมาแล้วแบบว่าอยู่ในหมวดของความคุ้มค่าในการที่แบบว่าปั้นมาเดี๋ยวมึงขยับตรงนี้ขึ้นมา2ตัวนี้อยู่ใกล้เคียงกันอันนี้คือความคุ้มค่าในการปั้นนะถ้าจะปั้นขึ้นมานะครับเล่นได้หมดบอกไม่มีลุงเครกนี่ฮะมีคนไม่มีด้วยเหรอ ต้องบอกว่าไม่มีลุงเครกดาวเขียวน่าจะง่ายกว่านะเพราะว่าถ้าลุงเครกดาวไม่เขียวนี่ กากนะถ้าลุงเครกดาวไม่เขียวนี่กากนะตัวถัดมาตัวของออก้าหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นตัวทีมตีบอสธาตุน้ำระยะไกลนะครับแต่ถ้าถามว่าเล่นในอารีนาได้ไหมเล่นได้เฉพาะด่านชอบด่านแคบๆที่มีพื้นที่ในการวิ่งน้อยๆสามารถโยนระเบิดโซนให้ตัวเองได้แต่ตีบอสดีกว่าเพราะว่าเป็นตัวลดเกาะธาตุน้ำแล้วก็เป็นแค่ลดเกาะธาตุน้ำตัวเดียวที่เป็นระยะไกลในปัจจุบันแล้วก็ใช้งานในทีมธาตุน้ำระยะไกลในปัจจุบันอยู่เสมอด้วยนะตัวนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะมากเพราะคอนเทนต์อื่นมันไม่ค่อยมีบทสักเท่าไหร่เนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นเล่นยากเหี้ยๆนะครับก็เล่นได้แค่2โหมดแล้วก็โหมดแบบมีเงื่อนไขในอารีนาเพราะฉะนั้นผมจะจับให้อยู่ในทีมตีบอสตัวตัดมาตัวของภาวตี1ในตัวละครที่โคตรน่ารำคาญเหมือนกันสำหรับตัวละครการเล่น PVP เพราะว่าตัวละครตัวนี้คนนำมาเล่นใน PVP ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆตัวหนึ่งในการเล่นคอลอสเซียมเนี่ยก็คือแม่งเห็นบ่อยมากเลยการเล่นคอลอสเซียมเนี่ยก็คือแบบโดนหยิบโดนจับมาบ่อยมากเนื่องจากความสามารถในการล้วงตัวซับพอร์ตอีกฝ่ายก่อนเป็นตัวแรกก็คือถ้าเจอหน้ามาอีกฝ่ายมีซับพอร์ตกูวิ่งเข้าไปใส่ก่อนเลยนะครับสกิลตรึงตาข่ายที่มีในเรื่องของการเพิ่มลดทำให้คูลดาวน์ของอีกฝ่ายโหลดนานขึ้นด้วยมันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยปล่อยสกิลได้ช้าลงพอปล่อยได้ช้าลงเนี่ยเราได้เปรียบเอามากๆนะครับอันนี้ก็จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะแล้ว2ตัวนะถัดมาเรื่องที่3เวลาอีกฝ่ายโดนลวดเนี่ยดาเมจมันแรงขึ้นนะครับทำให้มันล้วงตัวหลังได้เร็วยิ่งขึ้นอีกแต่ว่าในแง่ของการเล่น PVP เนี่ยก็ยังมีเงื่อนไขอยู่แต่ตัวมันแรงมากนะแต่ว่าการเล่นตัวของPVP ในโหมดอารีนายังมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าถ้าด่านนั้นพื้นที่ไม่แคบแบบกว้างมากเลยไม่ค่อยมีสิ่งกีดขวางให้เราขึงตาข่ายเนี่ยจะเล่นลำบากและจะดึงตาข่ายไม่ค่อยโดนนะครับการเล่นอารีนาเนี่ยผมก็เลยจะให้อยู่ในตรงนี้เพราะว่าใช้งานในคอลอสเซียมค่อนข้างบ่อยแต่ในโหมดอารีนาก็จะเล่นเฉพาะโหมดแต่มันเก่งมากๆตัวหนึ่งละกันนะครับให้รู้ว่ามันเก่งมากๆตัวหนึ่งเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้ต่อมาเทพสงครามไอ้เหี้ยเทพสงครามเมื่อก่อนมึงอาจจะแบบว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งที่สุดภายในเกมนะเพราะว่าตอนเปิดเกมมา
ไม่มีใครสามารถเปิดตัวละคร3ดาวได้ง่ายๆก็เลยจัดตัวละครตัวเนี้ยสกิลอาวุธมาค่อนข้างบ่อยแต่โอเคในปัจจุบันตัวละครตัวเนี้ยมันจะมีตำแหน่งให้เล่นอยู่ในเรื่องของการเล่นทีมตีบอสระยะไกลแล้วกันเล่นทีมตีบอสระยะไกลเท่านั้นกูให้ตรงเนี้ยที่เดียวบูทเอาไว้บูทคีย์กับทีมแต่ที่อื่นไม่ต้องเลยนะถ้าจะปั้นมานะก็ปั้นทีมนี้แหละไอ้แค่แต่เอาจริงเหรอเราเล่นตัวอื่นดีกว่าไม่ต้องปั้นแล้วถ้าอวยก็ปั้นถ้าไม่อวยก็ปั้นเพราะถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการบูทคีย์ให้กับทีมระยะไกลนะลูซี่มันทำได้นึกออกปะลูซี่ยังทำได้เอากลับไปแช่น้ำแข็งดีสุดแล้วเอาเป็นว่าอวยคมไม่หรอกว่าไม่น่าจะมีใครปั้นเอาเป็นว่าโดนลดเทียร์แล้วกันไปอีกเทียร์นึงตัวละครตัวต่อมาเจ้าสาวของเราตัวของพิซิล่าตัวของพิซิล่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนนำมาเล่นในโหมดอารีนาค่อนข้างบ่อยนะสัตว์ตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่จับมาเห็นให้เล่นนะเห็นให้เล่นในอารีนามาสเตอร์เท่านั้นแต่ว่าถ้าไม่ใช่อารีนามาสเตอร์เนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันมีความสามารถที่โดนบัฟขึ้นมาใหม่ก่อนหน้านี้คือมันเก่งอยู่แล้วแต่ว่ามันโดนบัฟขึ้นมาใหม่ด้วยเหมือนกันเนื่องจากตัวละครตัวมันเนี่ยสกิลปาร์ตี้ก็คือการเพิ่มโล่ให้กับตัวเพื่อนร่วมทีม 40% ในการต่อสู้ซึ่งการเพิ่มโล่เนี่ยหลายคนเนี่ยหยิบมา1ตัวอยู่แล้วเป็นประจำไม่ว่าจะเลือกตัวมอร์เรียนมาหรือตัวละครตัวนี้มานะครับมันก็เลยเป็นตัวที่เก่งแต่ด้วยความที่ว่ามันโดนบัฟขึ้นมาใหม่ในเรื่องของการที่ตัวมันเนี่ยตีคนที่เวลามันมีโล่แล้วมันตีแรงขึ้นแล้วก็โดนดาเมจลดลงมันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมามากแล้วก็การคอนโทรลการเล่นตัวของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็เล่นได้ดีอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการฟื้นฟูอะไรอีกแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเฉพาะทางอยู่นิดนึงเพราะว่าตัวมันเนี่ยคล้ายๆกับตัวละครของโคเซลเพราะว่าตัวมันเนี่ยมักจะนำมาเอาไว้แก้ทางพวกทีมแท้งมากกว่านะตัวมันจะเอาไว้มาแก้ทางทีมแท้งหรือว่าเลือกหยิบมาเพราะว่าไม่รู้ว่าจะหยิบตัวที่เพิ่มโล่ให้กับทีมตัวไหนดีเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเก่งอารีนาแบบมีเงื่อนไขตัวละครถัดมาไพมอนเป็นหนึ่งในตัวละครสายอารีนาที่โคตรน่ารำคาญอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยคิดจะหยิบจะจับมันมาใช้งานเลยแต่ในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นในอารีนาค่อนข้างเก่งมากจริงๆมันควรจะอยู่ในตำแหน่งของโอเวอร์ออลด้วยซ้ำเพราะว่าในคอนเทนต์อื่นเนี่ยมันยังเก่งด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการลงลิฟต์อวกาศในปัจจุบันนะครับตัวนี้ก็คือใช้งานได้ดีเลยในลิฟต์อวกาศในปัจจุบันเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่แทงโคตรดีจากสกิลที่มันมีดาเมจของมันด้วยและแทงได้ดีด้วยและมีสกิลต้านสถานะของตัวเองด้วยทำให้ติดเชนได้ยากขึ้นดาเมจจากตัวของมันเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับทอนมอนก็ได้ก็คือความสามารถค่อนข้างหลากหลายเลยจะเอาไปเล่นลุยด่านได้ไหมจริงๆแล้วจะเอาไปเล่นลุยด่านก็เล่นได้นะถ้าอยากจะเอาเป็นตัวแท้งตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวของลุงเครกไปเล่นไพมอนก็เล่นได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าไพมอนอาจจะรับดาเมจให้เพื่อนได้ไม่ดีขนาดนั้นเพราะว่าตัวนี้มันมีสกิลที่รับดาเมจแทนได้นะครับแต่ว่าเรื่องของการแท้งเนี่ยก็คืออยู่ในระดับเดียวกันใกล้เคียงกันถึกแม่งโคตรพ่อโคตรแม่ถึกตัวละครตัวนี้แต่ถ้าถามว่าโดดเด่นหมวดไหนมากกว่าผมจะให้อยู่ในโอเวอร์ออลเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าลิฟเพราะว่าคามาซอนเพราะว่าลุยด่านด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะตีบอสไม่ได้นะครับแต่ก็นั่นแหละตัวนี้ผมให้อยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะมันยังไม่ได้เฉพาะทางขนาดนั้นแต่มันเก่งครับมันเก่งอารีนามากๆเลยนะ2 ดาวไม่นับ2 ดาวไม่นับตัวละครของเรเนี่ยจริงๆมันก็ยังคงก้ำกึ่งอยู่นะเพราะว่าตัวมันเนี่ยยังเก่งในอารีนาใช้งานในการเล่นอารีนาได้ดีอยู่เพราะว่าสกิลที่เคาน์เตอร์ได้สามารถไล่อีกฝ่ายได้แต่ในแง่ของการใช้งานจะใช้งานบ่อยที่สุดในคอนเทนต์ตีบอสแต่เป็นคอนเทนต์ตีบอสที่เป็นทีมระยะใกล้นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องมีอาวุธประจำตัวมันในการเล่นหนึ่งเลยก็คือไม่จำเป็นต้องมีอาวุธประจำตัวในการเล่นเพราะฉะนั้นมันจะไปได้ทุกทีมไม่ว่าจะเป็นทีมไฟทีมน้ำทีมดินทีมลมทีมมืดทีมอะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามีความสามารถในเรื่องของการลดพลังป้องกันระยะใกล้ของอีกฝ่ายลง 20% ไปได้หมดเลยนะครับจะหยิบดาบใครมาใช้ก็ได้มึงจะหยิบดาบของมาริด้าที่เป็นธาตุน้ำมาใช้ก็ได้หรือถ้าแบบว่าอยากจะเล่นนะถ้าอยากจะทำทีมตีบอสอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำมาค่อนข้างคุ้มแล้วก็สามารถเล่นในอารีนาได้ดีอีกด้วยนะครับในระดับหนึ่งแต่ถ้าเล่นอารีนาเนี่ยต้องใช้อาวุธประจำตัวนะครับ2 ตัวนี้แล้วผมจะให้มันยืนอยู่ตรงนี้ละกันเพราะว่าคอนเทนต์นี้มันใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็ใช้งานได้มากกว่าด้วยตัวนี้2 ดาวไม่นับ
ต่อมาหนึ่งในตัวละครที่โดดเด่นในหมวดอารีนามากที่สุดในปัจจุบันสำหรับตัวละครที่จัดมาในตอนที่จัดมาตอนนี้นะตัวของมันชื่ออะไรนะกูลืมชื่อละตัวดีนะมันชื่ออะไรนะโรเซต้าโอเคโรเซต้าตัวของโรเซต้าหนึ่งในความเก่งของตัวละครของโรเซต้าเลยก็คือตีธรรมดาแรงมากครับตัวละครตัวนี้ตีธรรมดาแรงมากจากสกิลรีโหลดกระสุนของเขาก็คือโรแอนกันที่เวลาเรายิงธรรมดาไปอาจจะยิงนัด1 2 นัดหรือ3นัดจะทำให้เขารีโหลดกระสุนทันทีแล้วก็ยิงรัวไป6นัดอย่างต่อเนื่องและเป็นตัวละครที่ตีแรงสุดๆไปเลยนะครับจากสกิลนี้เนื่องจากว่าเวลาเขาใช้รีโหลดกระสุนเนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่ม 30% ซึ่งจังหวะนั้นน่ะเวลาเขาใช้โรแอนกันน่ะเขาจะนับว่าเป็นการรีโหลดกระสุนก่อนและจะได้รับบัฟเพิ่มแล้วก็ยิงรัวไป6นัดและมีพลังป้องกันจากบัฟตัวนี้ด้วยนะครับ2อย่างมีสกิลอาวุธที่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานบ่อยขนาดนั้นแต่ก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับแล้วก็เวลาเขายิงจะหมดแม็กแล้วเนี่ยเขาจะใช้สกิลแบบยิงรัว6นัดได้ทันทีเลยมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ยิงแรงแล้วก็น่ารำคาญมากแต่ที่เราเปิดคลิปให้ดูก่อนหน้านี้ตอนต้นไลฟ์เนี่ยไอ้เคียนั้นมันโปรนะอันนั้นคือไม่นับละกันนะที่มันแรงขนาดนั้นเพราะมันโปรนะครับแล้วก็ในคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยยังถือว่าเป็นตัวดาเมจที่นำไปเล่นในทีมตีบอสได้ถ้าหากว่าทีมตีบอสธาตุดินคุณไม่ครบก็สามารถเล่นทีบอสได้แต่ในเรื่องของการลุยในเรื่องเนี่ยไม่เอาเรื่องเอาซะเลยนะครับเรื่องของการเล่นเนื้อเรื่องไม่เอาเรื่องเอาซะเลยแล้วก็ในการเล่นหมวดอื่นๆยังใช้งานได้ไหมก็ยังใช้งานได้อยู่อย่างพวกคามาซอนหรือลิฟเนี่ยแต่ว่าตัวละครตรงนั้นเนี่ยมันใช้งานตัวอื่นได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นผมจะให้มันโดดเด่นในการเล่นอารีนาและเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าจะเล่นทีมดาเมจดีลเลอร์ระยะไกลในการเล่นทีมอารีนาตัวนี้ปั้นมาคือคุ้มที่สุดแล้วในบรรดาหลายๆตัวนะครับเป็นตัวอ้อยที่สุดในเกมมือเจ๊ใหญ่จริงผมเจ๊ใหญ่จริงนะครับแล้วก็เก่งจริงด้วยนะครับเก่งมากๆสามารถเก่งจนขนาดที่แบบว่ายิงแท้งยังตายแต่ไม่ใช่แบบว่านัด2นัดตายนะไอ้เหี้ยแบบแต่ยิงแท้งตายจริงแล้วยิ่งยิงตัวบางนี่ก็คือตายเลยอันนี้คือรูใช่ปะนี่รูใช่ไหมหน้าตาเหมือนรูตัวละครของรูเป็นอีกหนึ่งตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นตัวดาเมจธาตุดินซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นแต่เดี๋ยวนะมันใช้ปืนอันแรกกูยังจำไม่ได้เหมือนกันไม่ค่อยได้เล่นรูขนาดนั้นแต่ว่ารูเนี่ยถือว่าเป็นตัวนักรบนักรบเหรอไอ้เชี่ยมึงใช้ปืนเป็นนักรบเหรอแต่ก็แค่รู้แค่ว่าเวลามันโจมตีเนี่ยมันจะไปโจมตีดาเมจดิลเลอร์ระยะไกลก่อนเป็นอันดับแรกหรือว่าตัวที่อยู่ข้างหลังสุดก่อนเป็นอันดับแรกสมัยก่อนเนี่ยก็เลยมักจะมีคนนำมาหยิบเป็นตัวล้วงอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเล่นในทีมธาตุดินเนี่ยมันจะค่อนข้างเก่งมากๆเลยเพราะว่ามีบัฟดาเมจธาตุดินด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวของรูเนี่ยมันยังมีอาวุธที่2อีกที่จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวของถุงสีแดงซึ่งอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นในอารีนามากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นถุงที่มึงเดินแบบว่ากดตีค้างไว้แล้วกดเดินแล้วแบบว่าไล่ฟาดอย่างนั้นรัวๆแล้วก็สร้างดาเมจได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรแล้วก็เคยเป็นทีมตีบอสธาตุดินระยะใกล้ด้วยแต่ในปัจจุบันทีมตีบอสระยะไกลมันเก่งกว่าเขาก็เลยไม่ใช้กันแล้วก็เลยมาเล่นในอารีนาเท่านั้นค่อนข้างน่ารำคาญครับค่อนข้างน่ารำคาญอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ถ้าปั้นมาก็คือถ้าถามว่าในระดับที่เก่งในระดับนี้ไหมถ้าจะให้เปรียบเทียบความคุ้มค่าที่ปั้นมาแล้วก็เล่นกับโคลอสเซียมอารีนาแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่านะก็อยู่ในตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะมันยังเก่งอยู่แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับพวกเนี้ยที่เล่นในเก่งอารีนาแล้วเนี่ยมันยังปั้นตัวพวกนี้เข้ามาเล่นยังดีกว่านะครับผมขอให้มันอยู่ในตำแหน่งตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะมันเก่งแต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นต่อมาตัวละครของซินทิล่าเมื่อก่อนเป็นตัวหนึ่งที่เห็นบ่อยในอารีนาเหมือนกันนะสำหรับทีมธาตุไฟแต่ในปัจจุบันเนี่ยตัวของซินทิล่าน่ะมักจะพบเจออยู่ในทีมตีบอสธาตุไฟซะแล้วในปัจจุบันเพราะว่าทีมตีบอสธาตุไฟระยะใกล้ในช่วงหลังเนี่ยมันมาแรงเอามากๆเลยจากการมาของวินหลิงด้วยอะไรด้วยนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้มันจะมีความสามารถในการบูสต์ดาเมจของทีมระยะใกล้ธาตุไฟได้ค่อนข้างดีมากความเร็วในการโจมตีของตัวเองเพิ่มมากขึ้นทำให้ทำดาเมจได้บ่อยขึ้นนะครับสำหรับตรงนี้เนาะถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการนำมาเล่นทีมธาตุไฟเลยเช่นกันและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราเนี่ยนำมาเป็นตัวที่ลดก่อธาตุไฟด้วยนะครับมันก็เลยเป็นตัวที่ควรจะอยู่ในตำแหน่งนี้มากกว่าแต่ถ้าถามว่านำไปเล่นอารีนายังได้ไหม
มันพอเล่นได้ละกันนะแต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วนะครับผมขอให้มันอยู่ในตำแหน่งการทีมตำแหน่งในการเล่นตีบอสธาตุไฟละกันนะครับบอสไฟใกล้ก็คือเป็นตัวหลักสำคัญเลย2 ดาวไม่นับอีนี่2 ดาวต่อมาซึมิเระเป็นอยู่ในแก๊งน่ารำคาญแล้วกันซึมิเระเนี่ยเป็นตัวละครสาย PVP แบบ PVP จ๋าๆเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวละครของมันเนี่ยเป็นนินจาสายซิ่งนะเป็นนินจาสายซิ่งที่มีสกิลดาเมจที่ค่อนข้างแรงมากและสกิลดาเมจเนี่ยใช้งานเข้าเป้าได้ง่ายมากด้วยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เราเนี่ยออกแบบมาจากตัวญี่ปุ่นใช่ไหมญี่ปุ่นเป็นคนออกแบบตัวละครตัวนี้มาก่อนเป็นอันดับแรกและในปัจจุบันเนี่ยก็มีแค่ตำแหน่งในการเล่นเนี่ยเพียงแค่ตัวของอารีนาแล้วเท่านั้นเพราะว่าตัวละครตัวนี้เล่นคอนเทนต์อื่นเนี่ยไม่เก่งเอาซะเลยนะเป็นตัวที่เล่นคอนเทนต์อื่นเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยแต่เก่งแค่โหมดเนี้ยโหมดเดียวแต่โหมดเนี้ยแม่งโคตรน่ารำคาญมากๆเลยเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยแยกล่างมาทีนึงสกิลทีนึงสกิลเชนทีนึงนี่คือแบบว่าตัวแตกได้เลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาใช้เทคนิคแยกล่างเนี่ยแม่งวิ่งเร็วขึ้นนะครับวิ่งเร็วขึ้น 20% วิ่งจับได้ลำบากมากความเสียหายที่ได้รับก็ลดลงถึกมากเข้าไปอีกและเป็นตัวบูสต์เพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดคลิกให้กับทีมในการวิ่งป่วนด้วยถ้ามีพื้นที่ให้มันเล่นให้มันวิ่งให้มันวนไปวนมาเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆอีก1 ตัวนะครับตัวนี้ถ้าหากว่าใครชอบสายวิ่งป่วนนะครับจะไปเล่นคู่กับตัวของรันก็ได้นะครับหรือจะไปเล่นคู่กับตัวอื่นๆที่เป็นสายวิ่งป่วนก็ได้ก็คือได้หมดเลยนะตัวละครตัวนี้น่ารำคาญ1 ตัวภายในเกมอยู่ในแก๊งแบบพวกน่ารำคาญแล้วกันนะน่ารำคาญแล้วมีคนใช้งานบ่อยถ้าจะเอาจริงๆถ้าถามว่าใช้งานบ่อยไหมใช้งานบ่อยกว่าลิลิตอีกด้วยซ้ำนะใช้งานบ่อยกว่าลิลิตอีกด้วยซ้ำนะครับผมก็จะขอให้มันอยู่แถวๆนี้แล้วกันแถวๆเนี้ยแต่จริงๆมันเก่งกว่าภาวตีนะถ้าแบบในแง่ของการอารีนาเท่านั้นเก่งในภาวตีแต่อย่าลืมว่าตรงเนี้ยเราPVP ตรงเนี้ยเราให้เป็นแง่ของ PVP นะครับแง่ของ PVP ลืมไปนึกว่าตัวเองเขียน PVP ตั้งแต่แรก ลืมว่าตัวเองนึกว่าตัวเองเขียน PVP ตั้งแต่แรกโอเคนะกูเพิ่งเห็นว่าตัวเองเขียนอารีนาไว้อาจจะได้เข้าใจตรงกันตรงนี้ก็คือ PVP นะรวมทั้งโคลอสเซียมแล้วก็อารีนาด้วยถัดมาตัวของลอเรนเคยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันมีความสามารถเหมือนกับเบ็ดเลยมีความสามารถเหมือนกับเบ็ดเลยมีอะไรบ้างมีแบบว่าสร้างดาเมจเล้าเพิ่มโล่ได้ใช่ไหมมีตัวบูสต์ดาเมจระยะไกลที่เพิ่มมากขึ้นเพิ่มเกราะให้กับตัวเองได้อะไรได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็น1 ตัวที่ปั้นมาไม่คุ้มมากๆแล้วในปัจจุบันเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีความสามารถที่ใกล้เคียงกับเบ็ดแต่ตัวมันไม่มีที่ให้เล่นแล้วเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยสกิลอาวุธมันเพิ่มอัตราคริติคอลให้กับตัวเองเวลาโจมตีเข้าเป้าแต่ว่ามันเพิ่มแค่ตัวละครของตัวเองเท่านั้นมันตีแรงก็จริงนะครับเล่นในอารีนาเนี่ยมันตีแรงไหมตีแรงเล่นในลุยด่านเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อวยอย่าปั้นแต่ถ้าถามว่าปั้นมาเล่นได้โอเคไหมเล่นได้โอเคลุยด่านได้นะครับตัวนี้ลุยด่านได้นะเอาไปลุยด่านได้อยู่แต่ในแง่ของการตีบอสการอารีนาเนี่ยไม่ค่อยเก่งแล้วไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นและในโคลอสเซียมก็ไม่มีพื้นที่ให้เล่นแล้วถ้าจะอวยก็ปั้นถ้าไม่อวยก็ไม่ปั้นดีกว่านะครับถือว่าตัวเบิ่มตัวหนึ่งภายในเกมที่ปั้นมาอย่างน้อยก็จริงๆยูจินยังปั้นแล้วคุ้มค่ากว่าอีกถ้าในแง่ของการเล่นอารีนานะถัดมาตัวละครของโซฮีครับตัวละครของโซฮีหนึ่งในตัวละครที่คนนำมาเล่นในโคลอสเซียมบ่อยที่สุดแล้วในปัจจุบันนะเท่าที่ผมเห็นทีมที่เป็นทีมระยะใกล้นะเพราะว่าตัวละครของโซฮีเนี่ยมันมีความสามารถที่ทำดาเมจระยะใกล้ได้ดีมากๆตัวหนึ่งโซฮีตัวนี้เป็นธาตุอะไรนะไรธาตุปะใช่ไหมเป็นตัวไรธาตุใช่ไหมเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันจะเป็นตัวหนึ่งไปล้วงดาเมจดิวเลอร์แถวหลังก่อนนะก็คือความสามารถเดียวเลยกับตัวของเบ็ดนะครับแล้วก็มักจะใช้คู่กันที่เห็นกันบ่อยๆนะก็คือโซฮีมักจะอยู่ในตี้ของภาวตีบ่อยๆเพราะถ้าหากว่าเราเจอดาเมจดิวเลอร์ระยะไกลเนี่ยกับทีมที่มีซับด้วยกันเนี่ยก็จะเอา2ตัวนี้ลงมาตัวหนึ่งไปล้วงดาเมจตัวหนึ่งไปล้วงซับพอร์ตแล้วก็ให้อีก2ตัวเนี่ยคอยป้องกันหรือสนับสนุนให้กับ2ตัวนี้เป็นหลักอันนี้ก็คือค่อนข้างน่ารำคาญและเป็นตัวที่บูดาเมจระยะใกล้ได้ดีมากๆและเป็นตัวหนึ่งที่ยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึก
เอามากๆเลยนะครับอันนี้ในโคลอสเซียมจะใช้งานเป็นหลักแต่ในคอนเทนต์อื่นๆใช้งานได้ไหมในคอนเทนต์ PVP ก็ยังเล่นได้ดีอยู่เหมือนกันอารีนานะเล่นได้ดีอยู่แต่ไม่ค่อยมีคนจับมาสักเท่าไหร่แล้วหลักๆก็คือลงในโคลอสเซียมมากกว่านะครับผมก็จะให้มันอยู่ในตำแหน่งตรงเนี้ยใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกัน2ตัวละคร3ตัวละครนี้ใช้บ่อยใช้คุ้มตัวอวยเหรอตัวอวยขึ้นบนไปเลยเหรอได้ตัวอวยขึ้นบนไปเลยเอาได้ได้อยู่ตัวละครจัดมานะครับตัวละครของยูสไลการ์ดเป็นหนึ่งในตัวละครตัวหนึ่งที่บางคนยังเอามาเล่นใน PVP อยู่เพราะว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายเล่นโง่แล้วก็มีลดเกราะให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับมีลดเกราะให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยเพราะว่าถ้าใครนำมาเล่น PVP เนี่ยก็คือไม่คิดอะไรมากแล้วก็คือวิ่งตามแล้วก็กดตีแบบรัวอยู่อย่างนั้นเนาะแต่ว่าในปัจจุบันแล้วเนี่ยตัวของยูสไลการ์ดเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวในการเล่นทีมตีบอสผมให้เป็นทีมตีบอสได้ทุกทีมละกันนะผมให้ในการเล่นทีบอสได้ทุกทีมนะละกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยอยู่ในตำแหน่งตีบอสได้ทุกทีมเพราะว่าเขามีความสามารถในการลดเกราะแต่ในปัจจุบันแล้วเนี่ยมันมีตัวละครอย่างหมอยกาเข้ามาแต่หมอยกาก็ต้องใช้อาวุธอยู่ดีเพราะฉะนั้นตัวละคร2ตัวนี้ระหว่างระหว่างตัวของยูสกับหมอยกาเนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่ว่าเราจะสลับตัวไหนเข้ามาแทนดีนะครับเพราะว่าการลดเกราะเนี่ยจะไม่เหมือนตัวของเรเนาะเพราะเรเนี่ยลดเป็นระยะใกล้ส่วนตัวเนี้ยลดเป็นลดเกราะธรรมดาและจะโดดเด่นที่สุดก็คือการเล่นทีมตีบอสธาตุน้ำระยะใกล้นะครับตัวละครตัวนี้เนาะก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้กันนะครับด้วยความสามารถที่ครอบคลุมของเขาโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอาวุธประจำตัวก็ได้นะต่อให้มีอาวุธประจำตัวหรือจะไม่มีเนี่ยเขาก็คือตีแรงเหมือนเดิมนะครับตีแรงเท่าเดิมแต่ในการเล่น PVP เนี่ยอารีนาเนี่ยต้องมีอาวุธประจำตัวเท่านั้นนะถ้าไม่มีก็คือกากเลยตีไม่ทันเพราะว่าวงการโจมตีมันแคบเกินไปตัวต่อมาที่เนี่ยครับตีเนี่ยเป็นตัวละครตีบอสเท่านั้นในปัจจุบันแล้วก็ถึงแม้ว่าจะได้รับบัฟในเรื่องของการเจาะเกราะมาเพิ่มขึ้นแล้วแต่ในปัจจุบันแล้วเนี่ยมันไม่เก่งในคอนเทนต์อื่นแล้วลุยด่านก็ไม่เก่งนะครับคอนเทนต์อารีนาเคยเก่งในยุคแรกๆแต่ในปัจจุบันก็คือไม่เก่งแล้วเหมือนกันนะครับถึงจะได้บัฟมาตรงที่แบบสัญลักษณ์มีแปะเพิ่มมากขึ้นดาเมจของสกิลที่มันทะลวงแล้วมันจะแรงขึ้นตรงนี้เนี่ยแต่ตีบอสเนี่ยก็คือเป็นตัวสำคัญของทีมเลยเพราะว่าเป็นตัวที่มันลดเกราะแบบแปะสัญลักษณ์ให้กับทีมนะครับสลักสัญลักษณ์ไว้ลดเกราะป้องกันได้ 20% นะครับแล้วก็ได้ทุกทีมไหมได้ทุกทีมได้ทุกทีมโอเคได้ทุกทีมแต่ปกติไม่ค่อยมีคนโยกออกหรอกถ้าเอาจริงๆปกติไม่ค่อยจะมีคนโยกตัวนี้ออกสักเท่าไหร่แต่โอเคแหละถ้าหากว่าไปโยกออกแล้วก็ไปแปะทีมสัญลักษณ์ให้ตัวอื่นมันถามว่ามันดีไหมถ้าพูดถึงในแง่ของการที่ทำดาเมจได้ดีกว่านะไม่โยกดีกว่าผมขอให้มันอยู่ทีมธาตุดินอย่างเดียวก็พอละก็คือยืนในทีมธาตุดินก็พอแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะเพราะว่ามันไม่เหมือนตัวอื่นตรงที่ว่าทีมระยะไกลทีมระยะไกลมันค่อนข้างครบนะทีมระยะไกลมันค่อนข้างที่จะมีตัวที่ค่อนข้างครบอยู่แล้วมันไม่ค่อยมีทีมใดทีมหนึ่งที่ขาดอะไรหรือว่าขาดตรงนู้นตรงนี้มากสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยการแยกมันออกไปมันไม่ค่อยคุ้มค่าขนาดนั้นมันไม่เหมือนทีมไม่เหมือนตัวของแอตลาสหรือว่าตัวของเรอะไรอย่างเงี้ยที่ทีมระยะใกล้มันจะขาดตัวตีบอสค่อนข้างเยอะหรือแอตลาสมันดาเมจมันค่อนข้างแรงกว่าแล้วก็แรงกว่ามากๆเพราะว่าอย่างน้อยทีเนี่ยสกิลอาวุธของเขามันยังมีความรุนแรงมากกว่าถ้าหากว่าใช้สกิลอาวุธตัวเองนะมันทำให้สกิลตัวของไอธนูทะเลทรายหรือว่าธนูที่มันเป็นแปะสัญลักษณ์ดาเมจมันแรงขึ้นมากด้วยผมก็เลยให้อยู่ตรงนี้ละกันนะไม่ค่อยอยากจะให้ถอดอาวุธสักเท่าไหร่มีอาวุธจะดีกว่าตัวถัดมาวาเลนเซียหนึ่งในตัวละครตีบอสในปัจจุบันแต่ไม่รู้ว่ามีคนนำไปเล่นอารีนาหรือเปล่าปกติมีคนนำไปเล่นอารีนาไหมวาเลนเซียเห็นเคยได้ยินบางคนบอกว่าวาเลนเซียเก่งอารีนาแต่ผมไม่เคยลองนะแต่ล่าสุดผมเห็นแล้วว่าตัวละครปรับมาใหม่ในเรื่องของการโจมตีธรรมดาของวาเลนเซียมันโดนปรับมาทำให้ตัวละครเวลาเราควบคุมมันจะหันไปในทิศทางที่มอนสเตอร์หรือศัตรูอยู่ก็คือจะแทงแล้วมันจะไม่ค่อยวืดแล้วซึ่งมันจะทำให้เล่น PVP ง่ายขึ้นกว่าเดิมแต่ก็นั่นแหละในเรื่องของตัวละครตัวนี้มันเก่งในเรื่องของการเล่นทีมตีบอสท่าแสงระยะใกล้มากกว่านะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่บูสต์เรื่องของดาเมจคริติคอลให้กับทีมได้ดีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะเวโรนิก้าตัวโคตรพ่อโคตรแม่น่ารำคาญ
น่ารำคาญน่ารำคาญให้ความน่ารำคาญขั้นสุดอีกหนึ่งตัวเลยเป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นตัวเมนหลักในการเล่นของทีมสายวิ่งสกิลเลยเพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยโคตรแม่งน่ารำคาญจริงๆจากสกิลที่เพิ่มดาเมจให้กับตัวเองได้ค่อนข้างสูงแล้วไอสกิลอาวุธที่แม่งแบบโคตรน่ารำคาญของมันเนี่ยที่จะระเบิดความเสียหายช่วงเวลามันผ่านไปคือแม่งแบบกดแทบจะโดนแบบ100%เลยอะซึ่งเวโรนิก้าเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แม่งแบบว่าถ้าเจอคนที่เอาเป็นทีมแบบวิ่งไล่สกิลแล้วแบบดาเมจสกิลเยอะๆแล้วแรงๆแล้วก็ใส่ตัวของฟิกเกอร์เจ้าหญิงเนี่ยคุณแทบจะเอามันเนี่ยไม่ลงได้ง่ายๆแล้วทำให้ตัวของมันเนี่ยตอดเลือดไปเรื่อยๆแล้วบางทีอาจจะสูญเสียตัวละครในทีมเนี่ยหายไปสัก 1-2 ตัวด้วยซ้ำนะครับจากตัวละครตัวนี้นะเอฟเฟกต์สกิลโคตรง่อยคุณก็อย่าเอาตัวเข้าไปถูดิตัวละครตัวมันอะทำได้แค่วิ่งแล้วก็กดสกิลอาวุธครับแค่นั้นก็คือมันเก่งแล้วคนที่แบบว่าเอาตัวเข้าถูแล้วเอาตัวไปเข้าตีอ่ะก็คือคนที่เล่นเวโรนิก้าไม่เป็นครับต้องถามคนที่เล่นเวโรนิก้าไม่เป็นเก่งๆนะครับตัวนี้ก็คือวิ่งอย่างเดียวครับอย่าเอาตัวเข้าถูครับต้องวิ่งอย่างเดียวแล้วก็กดสกิลอาวุธเรื่อยๆอีกฝ่ายจะตายไปเองโดยอัตโนมัติแต่ถ้าโดนไล่ทันเมื่อไหร่ก็คือตัวมันก็อาจจะจบชีวิตได้ง่ายๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยโคตรน่ารำคาญนะครับแต่เอาจริงๆอ่ะไม่ถึงกับเก่งกว่าป้านะไม่ถึงกับเก่งกว่าป้าเพราะป้าใช้งานได้ครอบคลุมกว่าแต่นั่นแหละมันน่ารำคาญจริงไอเวนเนี่ยน่ารำคาญสุดๆไปเลยอ่ะตัวละครต่อมาวิชูวักเคยเป็นหนึ่งในตัวละครสายอารีนาที่ค่อนข้างเก่งมากแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ใช้งานอาวุธ2ในการเล่นทีมตีบอสระยะไกลธาตุไฟไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สั้นๆง่ายๆละกันว่าเป็นตัวตีบอสระยะไกลธาตุไฟระยะไกลโดยใช้อาวุธที่2เนาะอาวุธที่2นะครับเป็นตัวลดอะไรนะลดเกาะถูกแล้วแหละไอ้เหี้ยเป็นตัวลดทุยเป็นตัวบูสต์ดาเมจเป็นตัวบูสต์ดาเมจธาตุไฟลืมไปตัวลดเกาะมันตัวซินทิล่านะตัวนี้บูสต์ดาเมจธาตุไฟอ่ะตัวละครถัดไปตัวละครชิโร่เมื่อก่อนเคยเป็นตัวละครที่แทบจะไม่มีใครหยิบมาเล่นเลยนะชิโร่เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่แทบจะไม่ค่อยมีใครหยิบมาเล่นเลยแต่ในปัจจุบันชิโร่เก่งขึ้นแล้วครับเก่งขึ้นจากการมาของแองจี้ที่ทำให้ทีมตีบอสธาตุน้ำระยะใกล้มันมีความสามารถในการเล่นครบทีมขึ้นมาเพราะว่าตัวละครตีบอสธาตุน้ำระยะใกล้เนี่ยมันจะมีตัวละครหลักๆเนี่ยทั้งหมด2ตัวละครด้วยกันนะครับอย่างตัวของชิโร่แล้วก็แองจี้นะครับแล้วก็ไปดึงตัวของเรมานะครับมาอยู่ในทีมนี้เพิ่มเติมแล้วก็ใช้ยูสอีกตัวหนึ่งที่จะอยู่ในทีมตีบอสระยะใกล้นะครับกลายเป็นทีมน้ำตีบอสระยะใกล้เนี่ยแรงแล้วก็แรงกว่าทีมระยะไกลไปแล้วในปัจจุบันเนาะถ้าหากว่าใครต้องการหาทีมตีบอสอยู่ชิโร่ก็คือหน้าปั้นแล้วนะครับสำหรับตรงนี้เนาะตัวละครตัดมาชิโร่เหมือนกันครับแต่โทษทีอันนี้2 ดาวนะตัวของเซรอสครับคนง่อยแล้วก็เป็นตัวที่ไม่น่าเล่นเลยแล้วก็เป็นตัวคอแลบด้วยยูส2 ดาวครับอาร์เมริสเป็นหนึ่งในตัวละครที่หลักๆแล้วเนี่ยความโดดเด่นในการเล่นของมันจะเน้นในเรื่องของการเล่นทีมตีบอสธาตุดินระยะไกลมากกว่านะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนในคลิปเนี่ยก็ถึงเอาตัวอีเวนเนี่ยไปเป็นตัวที่เล่นเป็นทีมอารีนาธาตุดินทั้งที่ถ้าจะให้ผมเลือกนะถ้าจะให้ผมเลือกระหว่างอเมริสกับตัวของเมริสผมให้ตัวของเมริสน่าหยิบมาใช้งานในธาตุดินมากกว่าเหตุผลเพราะว่าอะไรเหตุผลเพราะว่าเมริสมันมีความสามารถในเรื่องของการบูสต์คริติคอลให้กับทีมครับแต่เหตุผลที่คนในคลิปที่มันโปรเอาอเมริสเข้ามาในทีมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคีย์100%อยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องเอาเมริสเข้ามาในทีมไงก็เลยเอาตัวเนี้ยเข้ามาเล่นเป็นตัวบูสต์ดาเมจธาตุดินให้มันเพิ่มโรเซต้ามันจะได้แรงเพราะมันใช้โปรคีย์100%ในการเล่นนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวเนี้ยดาเมจแรงมากนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักๆในการควบคุมหลักของทีมตีบอสด้วยเช่นกันเนาะอเมริสตีบอสธาตุดินเก่งมากชุน เรียวนะตัวละครหนึ่งในตัวหนึ่งที่ใช้งานในการตีบอสเท่านั้นในปัจจุบันแต่ถึงแม้ว่าตัวละครตัวมันเนี่ยจะมีความสามารถในการตีบอสระยะไกลก็จริงแล้วก็อยู่ในทีมตีบอสได้ทุกตัวนะครับแต่ว่าตัวของมันเนี่ยยังต้องการตัวของอาวุธประจำตัวของมันอยู่เพราะว่าตัวของอาวุธประจำตัวของมันเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดเกราะระยะไกล 20% ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่มีตัวอย่างตัวของนาริก็คือรอบนั้นไม่มีบอสธาตุแสงดึงนาริมาใช้งานดีกว่าหรือบอสรอบนั้นเนี่ยไม่มีบอสของ
ธาตุน้ำก็คือดึงปู่มาใช้งานมันดีกว่าชุนเดียวเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เราจะนำมาเล่นในการใช้งานในทีมตีบอสถึงแม้โอเคมันอาจจะเป็นทีมแสงก็เล่นได้แต่ก็นั่นแหละทีมแสงระยะใกล้มันเก่งกว่าแล้วจะให้ปั้นมาเล่นเฉพาะทีมแสงระยะไกลก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ก็เล่นได้สำหรับทีมตีบอสในทุกๆทีมนะสำหรับทุกทีมที่เป็นระยะไกลนะครับผมว่าผมซูมแบบนี้ผมนี่ตาลายผมขอซูมแบบเดิมแล้วกันนะ ตัวละครตัวถัดมาตัวของเซียจริงๆแล้วเนี่ยเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้งานในคอลอสเซียมค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะช่วงนี้ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ใช้งานในคอลอสเซียมค่อนข้างที่จะบ่อยมากเซียเนี่ยมีความสามารถในการฮีลที่ค่อนข้างดุเดือดมากๆเลยในปัจจุบันแล้วก็คนเนี่ยนำมาเล่นในทีมฮิลค่อนข้างเยอะนะครับแต่สำหรับในการเล่นคอลอสเซียมเท่านั้นด้วยความที่ตัวละครของมันเนี่ยมีพวกสกิลปาร์ตี้ที่จะเพิ่มในเรื่องของความเสียหายสกิลและพลังโจมตีค่อนข้างสูงแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวละครเนี้ยเริ่มจะไม่ค่อยเหมาะแล้วถ้านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมให้ตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่แล้วแต่ถ้าใครอยากจะปั้นแล้วก็มาเล่นคอลอสเซียมในทีมฮิวก็จะปั้นก็ได้นะครับแต่ที่เหตุผลที่ผมไม่อยากจะให้มันนำมาเล่นแล้วเนี่ยเพราะว่าแน่นอนว่าคุณจะต้องพบเจอกับแก๊งหมออีกาเข้ามากระทืบแล้วก็โดนกระทืบอยู่บ่อยครั้งถ้าหากคุณเล่นตัวของเซียยืนคู่กับคาริน่าหรือยืนคู่กับมิยะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เล่นเป็น2แทงแล้วก็2ฮิลเนี่ยคุณจะโดนตีเอาง่ายๆมากถ้าหากว่าเขาปั้นหมออีกาเนี่ยมาสุดจัดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ค่อยแนะนำแล้วแต่ก็โอเคมันก็ยังอยู่ในตำแหน่งนี้ละกันนะครับตำแหน่งที่เกือบท้ายๆเพราะว่าเล่นได้แค่คอลอสเซียมอย่างเดียวในโหมดการลุยในเรื่องเองเนี่ยก็ยังฮิลได้ไม่ครอบคลุมเท่าคาริน่าแล้วก็ในคอนเทนต์อื่นๆอย่างพวกคามาซอนหรือพวกลิฟอะไรพวกนี้ก็ยังเอาไปใช้งานได้แต่มีตัวอื่นที่ดีกว่าก็อยู่ตรงนี้ไปละกันเนาะไอมี่ไอมี่เอมี่อะไรก็แล้วแต่คนจะเรียกละกันนะตัวละครของไอมี่เนี่ยถือว่าเป็น1ตัวเลยที่เอาจริงๆแล้วไม่แนะนำให้ปั้นแล้วเป็นตัวละครที่ไม่แนะนำให้ปั้นแล้วเพราะว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อารีนาตีแรงจัดก็จริงแต่ตัวบางมากเช่นกันอารีนาตีแรงจัดก็จริงแต่ว่าตัวมันบางมากเช่นกันถ้าไปเจอทีมแท้งมากถึกจ๋าเนี่ยก็ยังเล่นลำบากเลยถ้าเจอทีมระยะไกลที่ทิ้งระยะให้แล้วก็มันวิ่งเข้าหาไม่ทันเนี่ยก็โดนเก็บง่ายเหมือนกันถ้าเอาไปเล่นกับทีมระยะใกล้เนี่ยบางทีถ้าแลกไม่ได้ก็คือไม่คุ้มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปอยู่ตรงนู้นเลยนะครับอารีนาแรงมากกูให้อวยคมไปเลยละกันเนาะแล้วก็จริงๆถ้าไม่มีใครพูดอะไรเนี่ยก็อาจจะอยู่แบบว่าไม่น่าปั้นแล้วแต่โอเคเอาไปเป็นอวยคมแล้วกันไปให้เป็นอวยคมนะอวยคมเลยไปอยู่ตรงนู้นตัวละครตัวถัดมาตัวของอึนฮาเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าเล่นในปัจจุบันอยู่พอสมควรเลยเนื่องจากตัวนี้ความสามารถหลากหลายนะครับตัวแบบความสามารถที่ค่อนข้างหลากหลายมากไม่ใช่เพียงแค่ดาเมจที่เขาทำได้นะพูดในแง่ของการเล่นดูในเรื่องตัวละครตัวมันสามารถโซโล่เดี่ยวจนจบวน18ได้ถึงแม้ว่าในวน18มึงอาจจะกำหมัดนิดหน่อยเพราะว่าเจอธาตุมืดเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยโอเคเริ่มแล้วไม่จบวน18ก็ได้โอเคไม่จบวน18นะไม่จบแล้วตอนนี้กูไม่ให้จบแล้วเพราะว่ามันอาจจะยืนไม่ไหวถ้าแบบว่าสมุดไม่แน่นพอแต่ถ้ามีคนช่วยก็คือได้อยู่นะครับแต่โอเวอร์ออลที่สุดในบรรดา2ตัวละครตรงนี้ก็คือจะยืนหน้าหรือจะยืนหลังเบ็ดก็ได้หมดเลยนะครับได้หมดเหตุผลที่ให้มันตรงเนี้ย1คือตัวมันฮิลได้ครับ2ตัวมันลดพลังโจมตีอีกฝ่ายได้แต่อาจจะไม่ได้ครอบคลุมมากในแง่ของการลุยด่านเพราะลดได้ในขอบเขตที่มันปาหน้ากากโดน3ตัวมันเพิ่มบัฟพลังบัฟที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับปาร์ตี้ได้นะครับผมสัตว์ตรงนี้นะสูงสุดถึง 20% เลยเป็นตัวที่บูสต์ดาเมจให้ทีมได้อีก4ตัวมันลดเกราะพลังป้องกันของศัตรูได้ตัวมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้เจาะได้ดีมากๆเลย5สกิลอาวุธของมันยิงทีเดียวติดเชนทันทีคุณสามารถจะใช้งานสกิลเชนต่อเนื่องได้ทันทีถ้าหากว่ายิงสกิลโดนไม่ว่าจะเป็นคอลอสเซียมหรืออารีนาก็ตามยิ่งเป็นมอนไม่ต้องพูดถึงแต่บอสเนี่ยอาจจะไม่ทุกตัวที่โดนทีเดียวเชนนะครับแต่ก็ยังมีบางตัวอยู่ที่โดนทีเดียวเชนได้เนาะแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยตัวของอึนฮาเนี่ยมันยังมีสกิลที่บัฟบูสต์ในเรื่องของดาเมจคริติคอลให้กับทีมถ้าหากว่าในทีมเนี่ยเป็นตัวไร้ธาตุได้อีกซึ่งมันบัฟได้แรงมากๆเลยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวเนี้ยลุยด่านก็เก่งเพราะมีทั้งดาเมจมีทั้งบัฟมีทั้งฮิลนะครับลงอารีนาก็เก่งเพราะสกิลเชนอาวุธค่อนข้างดีแล้วก็แรงมากๆนะครับแต่ติดอย่างเดียวก็คือตัวบางไปหน่อยตีบอสก็เก่งมากครับ
เป็นตัวหลักเลยนะครับที่สามารถนำไปเล่นทีมตีบอสไร้ธาตุและยังไปทีมอื่นที่เป็นระยะไกลได้อีกด้วยหากในสัปดาห์นั้นเราไม่มีตัวบอสธาตุแสงให้ตีก็สามารถไปตีบอสตัวอื่นได้เลยนะครับในตำแหน่งลดเกราะเหมือนกันนะครับก็คือลดเกราะเหมือนกับแอดลาสเนี่ยแหละจะสลับใครไปก็ได้นะครับก็คือได้หมดเลยตัวละครตัวนี้เลยเป็นตัวหนึ่งที่โอเวอร์ออลมากๆนะครับที่สุดตัวหนึ่งที่ผมจะให้มันอยู่ข้างบนสุดทำไมถึงให้อยู่ข้างบนเบ็ดเพราะว่าตัวมันบัฟได้นะ1ตัวมันบัฟเพิ่มพลังโจมตีให้ทีมได้2ตัวมันฮิลได้2ตัวมันมีดาเมจ4สกิลอาวุธเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ถึกถ้าไปชนกับเบ็ดก็คือมันอาจจะตายแต่ถ้าใครเล่นอารีนาไม่ดีเนี่ยโดนสกิลอาวุธมันไปทีเดียวเนี่ยก็คือเบ็ดตายเหมือนกันนะถ้าพูดในแง่อารีนา1-1นะที่แบบว่า3ตัวแบบคนละตัวแบบสลับกันอะถ้าคนเล่นเบ็ดแล้วแบบไล่ฆ่ามันไม่ทันแล้วโดนสกิลอาวุธไปทีเดียวเนี่ยก็คือมึงโดนสกิลเชนปุ๊บระหว่างล้มโดนเชนอีกทีนึงนะทับบนหัวเนี่ยก็คือตายเลยต่อให้เป็นธาตุมืดก็คือตายเหมือนกันนะสำหรับตรงนี้ผมให้อยู่อันดับสูงสุดในตัวของ overall ไปเลยบัฟเพิ่ม 20% ครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20% ถ้าเป็นตัวไร้ธาตุจะได้ดาเมจครีด้วย 50% ตัวของซาฟิล่าเป็นหนึ่งในตัวละครทีมตีบอสธาตุแสงระยะใกล้นะครับเพราะว่ามีในเรื่องของการลดพลังป้องกันของบอสและโดนบัฟในเรื่องของโชเวอร์สไตล์มาทำให้ตัวมันเนี่ยมีดาเมจที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเป็นทั้งตัวดาเมจแล้วก็ตัวลดเกราะในทีมตีบอสในปัจจุบันเลยตัวละครตัวนี้ผมให้อยู่ตรงนี้นะครับทีมตีบอสป่วยคมกูรู้แหละว่าพวกมึงจะพูดอะไรตอนแรกกูก็ตกใจเหมือนกันว่าไอสัตว์กูเพิ่งจัดไปไม่ใช่กับตัวละครตัวเนี้ยเจ็ดแม่มึงตอนคือมึงอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยคือมึงอยู่ตรงเนี้ยแล้วคือมึงโผล่มาจากไหนก่อนอันนี้คือแบบคนทำเนี่ยแม่งกวนตีแล้วไอ้เชี่ยแบบคนทำเนี่ยกวนตีแล้วโอเคอวยนะฮะอวยอยู่ตรงนั้นแหละถัดมาตัวละครของมอร์เดียนเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่เก่งมากๆในอารีนาในปัจจุบันเลยเนื่องจากตัวละครตัวเนี้ยโคตรถึกแล้วก็ถึกมากแล้วก็มีในเรื่องของสกิลปาร์ตี้ที่เปิดเกาะด้วยนะครับซึ่งเปิดเกาะเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวของพิซิล่าเนาะก็คือแบบเข้ามาได้เลือด 40% เป็นตัวที่สามารถเปิดเกาะให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าเขาตีจนสแต็กครบจนดอกไม้ครบเนี่ยจะได้โล่ในเรื่องของการรับความเสียหายเพิ่มขึ้นมาแล้วขณะที่เขามีโล่เนี่ยเขาโดนความเสียหายลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แม่งโคตรพ่อโคตรแม่ถึกเลยซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยมันส่งผลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ทั้งทีมเนี่ยกลายเป็นว่าถึกแบบถึกสัสถึกเขี้ยนะถ้าจะให้เลือกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งที่เปิดโล่ให้กับทีม 40% ได้ผมจะเลือกตัวนี้ก่อนเป็นอันดับแรกและฆ่าตายยากมากถ้าจะฆ่าตัวมันแบบให้ง่ายๆเลยก็คือถ้าไม่เอาทีมดาเมจล้วนที่สามารถเจาะมันตายได้อย่างรวดเร็วก็ต้องเอาตัวธาตุไฟมาฆ่ามันโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นตัวของมอร์เรียนก็คือตัวหนึ่งที่เก่งมากๆในปัจจุบันและผมให้น่ารำคาญกว่าตัวของเอรีนาด้วยเพราะคนหยิบมาเล่นบ่อยนะครับคนหยิบมาเล่นบ่อยที่สุดแล้วในบรรดาตัวละครทุกๆตัวในปัจจุบันณตอนนี้นะสั้นๆง่ายๆได้ใจความตัวละครตัวถัดไปตัวละครวีเนตนะครับตัวละครวีเนตตัวดาเมจธาตุมืดตัวบัฟดาเมจธาตุมืดแล้วก็ตัวลดเกราะธาตุมืดนะฮะตัวละครตัวนี้ตีบอสเท่านั้นนะในเรื่องของความเก่งกาจในการเล่นการลุยด่านก็ใช้งานได้นะการลุยด่านใช้งานได้ในกรณีที่แบบว่าเราเล่นทีมมืดนะกรณีที่เราเล่นทีมมืดก็คือจะใช้งานตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งอยู่บูสต์ดาเมจให้กับทีมได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าธาตุมืดเนี่ยมันจะได้รับดาเมจเพิ่มขึ้นอีกคนละ 10% ถ้าใส่2ตัวก็20ถ้าใส่4ตัวก็คือ 40% มีลดสกิลคูลดาวน์เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของลดเกาะนู่นนี่นั่นใช่ไหมก็จะทำให้ตัวละครตัวเนี้ยไปเล่นเป็นทีมมืดล้วนในคอนเทนต์อื่นได้แต่ตีบอสดีสุดแล้วนะครับถัดมาตัวละครของมิเกะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่ารำคาญพอๆกับซึมิเระเลยมิเกะเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะที่ตัวละครเนี่ยออกมาใหม่ๆไม่มีใครเลือกที่จะหยิบมาใช้เลยทั้งมันเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่โดดเด่นในการเล่นอารีนาเอามากๆนะครับตัวละครตัวนี้มีความสามารถในการที่จะบัฟจากสกิลที่2ของเขาทำให้การโจมตีปกติสกิลอาวุธหรือสกิลเชนมีความเสียหายในการโจมตีเนี่ยที่แรงขึ้น2ตัวแม่งวิ่งเร็วเหี้ย3ถ้าอยู่ในทีมที่บูสต์ความเสียหายคริติคอลให้กับมันได้ตัวมันจะตีแรงมากๆข้อ4ตัวละครแบบล็อกเป้าแบบ 100% ถ้ามึงปล่อยสกิลไปแทบจะโดนเลยแทบจะหลบไม่ได้เลย
ไอเนี่ยคือแบบเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าโดนสกิลเชนหรือว่าโดนสกิลอาวุธขึ้นมานี่คือแทบจะสั่งตายได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยโคตรน่ารำคาญนะครับและเป็นตัวที่ติดท็อปเมตาตัวของ Arena Master ที่คนหยิบมาใช้งานเยอะที่สุดในปัจจุบันตัวละครของมิเกะนะตัวละครตัวนี้แต่ก็แน่นอนว่าเพราะมันเล่นใน Arena ทีมวิ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีด่านที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงที่พอจะมีพื้นที่ให้มันวิ่งเล่นด้วยเพราะถ้าเป็นทางตันเมื่อไหร่ก็คือหยิบมาก็ตายอย่างเดียวเหมือนกันเพราะตัวบางนะครับตัวบางอยู่พอสมควรเลยนั่นแหละคือความสามารถของมิเกะนะครับแรงจริงๆถ้าใครมีอยู่ใน ID แล้วก็ยังไม่ลองเล่นลองปั้นน้องมาดูได้เลยทีมแบบวิ่งสกิลนี่คือแบบว่าสุดจริงนะตัวนี้สุดจริงผมให้เก่งกว่าซึมิเละอีกด้วยซ้ำนะตัวละครตัวต่อมาตัวของวินหลิงเป็นหนึ่งตัวละครที่มาใหม่บูสต์ดาเมจธาตุไฟได้ดีจากการที่บัฟโจมตีปกติแรงขึ้นความเสียหายคริพลังโจมตีนู่นนี่นั่นนะครับเป็นตัวคอหลักๆเหมือนกันในการเล่นทีมไฟธาตุทีมธาตุไฟระยะใกล้สำหรับการตีบอสแต่ว่าเล่นในคอนเทนต์อื่นโคตรเหี้ยผมบอกเลยว่าเคยมีคนนำไปเล่นในอารีนาเนี่ยแบบโคตรบัดซบชีวิตเลยเพราะว่าสกิลมันใช้งานยากมากสกิลแม่งกว่าจะปล่อยก็คือโคตรช้าคนอื่นแม่งแบบวิ่งไปโน่นแล้วคือแบบว่าสกิลมึงเพิ่งจะปล่อยลงพื้นแล้วถ้าไม่ได้ในเรื่องของความสามารถในการบัฟคือไม่มีอะไรเลยครับตีธรรมดาก็ตีไม่โดนอยู่ตรงการตีบอสเนี่ยก็คือดีสุดแล้วถ้าจะเล่นคอนเทนต์อื่นก็โอลี่ไฟเท่านั้นนะครับผมว่ามีบูสต์ดาเมจธาตุไฟด้วยเนาะตัวละครตัวนี้ตีบอสโอลี่ถัดมาตัวละครของโอดิวเคยเป็นตัวละครที่มีคนให้ความนิยมค่อนข้างมากอยู่ในช่วงแรกๆนะแต่ในปัจจุบันเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนนำมาเล่นสักเท่าไหร่แล้วนะสำหรับตัวละครของโอดิวหนึ่งก็คือความคล่องตัวในการเล่นของมันเนี่ยค่อนข้างสูงมีความถึกในตัวของมันเองนะครับผมเพราะว่าตัวของสกิลปาร์ตี้ใช่ไหมปาร์ตี้เพิ่มเดฟปะถ้าจำไม่ผิดใช่สกิลปาร์ตี้เพิ่มเดฟทำให้ตัวมันถึกแต่ก็นั่นแหละตัวมันโอเคถ้าหากว่าไม่เอาตัวถูชาวบ้านเขาเรื่อยๆจะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างความเสียหายอีกฝ่ายไม่ค่อยจะได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องวิ่งถูไปเรื่อยๆก็คือต้องให้อีกฝ่ายหนีตัวเองไม่ได้มันถึงจะเก่งแล้วก็มันถึงจะดีนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะแต่ก็ยังเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เอาไว้แก้ทางพวกทีมมืดได้ดีพวกทีมมืดระยะใกล้อะไรพวกนี้เอาไปเลยซัดเลยก็คือสู้ได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะเพราะว่าพาสซีฟเขามีอะไรบ้างมีที่เพิ่มความเสียหายใช่ไหมความเสียหายเพิ่มขึ้นความเสียหายลดลงถ้าหากว่ามีศัตรูมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับซึ่งเขามีเงื่อนไขทั้งหมด2เงื่อนไขด้วยกันเนาะถ้ารอบๆตัวเองเนี่ยมีศัตรูน้อยกว่าเขาจะแบบตีแรงกว่าแล้วก็โดนลดดาเมจลดลง 10% แต่ถ้ามีเยอะกว่าก็คือแบบถึก20% แต่ตีแรงขึ้นอีก 10% นะยังเล่นได้อยู่นะครับแล้วก็ยังน่าเล่นอยู่เนาะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นมันค่อนข้างเฉพาะอยู่ประมาณนึงบังคับว่าต้องถูถ้าไม่ถูไม่เก่งเล่นในเล่นในด่านแคบๆน่าสนใจอยู่ตัวละครถัดมาสลับที่แล้วกันนะสลับที่นะครับตัวละครตัวนี้ก็ถือว่ารู้กันว่าน้องคือโคโค่ที่ดาวเขียวแล้วถ้ากูว่าตัวเดี๋ยวนะเครกมึงเป็นดาวเขียวไคน่ามึงเป็นดาวเขียวโคโค่มึง2 ดาวมึงมีดาวเขียวแต่มึงมีแล้วก็มึงมีโลลี่หน้าโง่1 ตัววัดไอ้เหี้ยคนทำเทียร์มันลืมหรอว่ามันใส่ไปแล้วหรือว่ามันกวนตีนหรือว่ามันอวยหรือว่าคนทำเทียร์แบบอวยโคโค่ดาวเขียวหรอไอ้สัตว์หรือว่ายังไงกูเริ่มงงแล้วช่างมันแล้วกันเย็ดเป็ดตัวละครถัดมาแองจี้นะครับถึงแม้ว่าตัวละครตัวเนี้ยจะมีความสามารถในการเล่นอารีนาอยู่บ้างแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้การเล่นอารีนาสักเท่าไหร่ผมให้ตัวละครตัวมันเน้นในการเล่นทีมตีบอสเท่านั้นละกันเนาะทำไมถึงรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะให้มันเล่นทีมอารีนานะครับเดี๋ยวมาฟังเหตุผลในเรื่องของการที่ไม่อยากจะให้เล่นทีมอารีนาละกันเนาะ1เลยตัวละครตัวเนี้ยไม่ค่อยถึกขนาดนั้นและค่อนข้างบอบบางอยู่พอสมควรเลยการเล่นทีมอารีนาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่เพราะว่าพลังป้องกันแม่งต่ำแบบต่ำเฮี้ยถึงแม้ว่ามึงจะมีโล่ใส่แล้วพลังป้องกันมึงยังต่ำกว่าหมออีกาอีกเนาะต่อให้มีโล่ใส่แล้วนะยังต่ำกว่าหมออีกาอีก
อันนี้ก็คือความบอบบางแบบขั้นสุดของตัวมันเลยนะครับถึงแม้ว่าตัวมันเนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการล้วงซัพพอร์ตแนวหลังอย่างตัวคล้ายๆกับตัวของภาวตีอยู่แต่ในเรื่องของการใช้งานจริงภาวตีเนี่ยยังน่าใช้มากกว่าอยู่ดีเนาะภาวตียังน่าใช้มากกว่าอยู่ดีเพราะภาวตีมีสกิลที่ทำให้สกิลคูลดาวน์ของเขาสกิลคูลดาวน์ของอีกฝ่ายช้าลงด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้ไม่ดีถ้าล้วงไม่เร็วเนี่ยก็คือตายเองนะแล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะมีความสามารถที่แบบว่าถ้าหากมีศัตรูที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆตัวเองเนี่ยคือมันจะทำให้ความเสียหายของตัวเองเนี่ยโดนลดลงใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวละครตัวนี้มันถึกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยให้ตัวละครตัวนี้มีความสามารถในการเล่นตีบอสธาตุน้ำระยะใกล้เท่านั้นเนาะผมจะให้อยู่ตรงนี้แหละก็คือน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับถ้าจะเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นอ่ะมันไม่เดียวซะเลยเพราะมันบางแบบบางเฉียบบางจริงๆเนาะถ้าจะพูดถึงสแต็กพื้นฐานก่อนเลยดีเฟนส์พื้นฐาน173นะตัวละครที่ถือโล่ได้นะดีเฟนส์173ซึ่งปกติโล่พลังป้องกันเท่าไหร่100 200ไอ้เหี้ยหมอยกาแม่ง400กว่าลุงเค้ก300เกือบ400เงี้ยตัวละครที่ถือโล่ได้นะผมแต่ถ้าแบบว่าไปเปรียบเทียบกับตัวละครของใครเนี่ยคือมึงกูให้ไอ้เหี้ยแบบใครแม่งยังป้องกัน390ต่อให้แบบแองจี้แม่งมึงถือโล่แล้วแม่งใครยังถึกกว่าไอ้ฉัดนั่นแหละความบอบบางของมันใครแม่งยังถึกกว่าอีกถัดมานะครับตัวละครของหมอยกาตัวละครตัวนี้ผมให้เป็นตัวละครoverallที่อยู่ตำแหน่งใกล้เคียงกับตัวของเบ็ดละกันอยู่ใกล้เบ็ดแต่อยู่หลังอึนฮานะทำไมถึงหมอยกาถึงอยู่ใกล้เบ็ดแต่อยู่หลังอึนฮาเรามาฟังหัวข้อทีละเรื่องกันหนึ่งเลยการเคลียร์เนื้อเรื่องเนี่ยหมอยกาเนี่ยสามารถช่วยทีมได้ค่อนข้างหลากหลายอยู่พอสมควรเลยจากสกิลพาสซีฟของตัวเขาที่เวลาเขาตีมอนสเตอร์หรือว่าสร้างดาเมจใส่มอนสเตอร์ไปเนี่ยมันจะทำให้มอนสเตอร์ติดแบคทีเรียซึ่งแบคทีเรียเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมที่ไม่ใช่การลดการคิวอย่างเดียวเพราะว่าเวลามอนสเตอร์ที่มันติดแบคทีเรียเนี่ยโจมตีไม่ว่าจะโจมตีตัวของหมอหรือว่าโจมตีใครก็ตามที่อยู่ในปาร์ตี้น่ะมันจะสร้างความเสียหายลดลงด้วย 20% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ทีมของเราที่โดนมอนพวกนั้นตีจะเบาลงนะครับ2มันยังเป็นตัวที่ยืนค้ำให้กับทีมได้เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีพลังป้องกันพื้นฐานที่สูงถึง441หน่วยซึ่งสูงที่สุดแล้วภายในเกมถ้านับแค่สแต็กพื้นฐานตัวละครนะดีเฟนส์สูงที่สุดแล้วภายในเกมนะครับและมีบัฟสกิลที่เพิ่มป้องกันอีก 25% ให้กับตัวเองแล้วถึกมากมีสกิลอาวุธที่สามารถเคลียร์มอนได้ทั้งแบบกลุ่มและระยะไกลมีการโจมตีที่โจมตีจากข้างล่างขึ้นข้างบนได้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาไปเคลียร์คอนเทนต์ขออะไรก็ตามที่ต้องการตัวที่มันตีขึ้นบนได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวหมอแม่งทำได้มีการลดพลังป้องกันอีกฝ่ายที่ทำให้การตีบอสของเขามาแทนที่ตัวละครของใครในทีมตีบอสธาตุแสงได้นะครับอันนี้เป็นระยะใกล้ธาตุแสงนะมันก็สามารถนำไปเล่นคู่กันกับพวกของเรหรือบอสตัวอื่นก็ได้เหมือนกันถ้าหากว่าต้องการตีระยะใกล้ที่ไม่ใช่ทีมน้ำเพราะว่าพาสซีฟมันเป็นพาสเดียวกับตัวของยูสอยู่อันเนี้ยหมอก็ทำได้เหมือนกันในการเล่นทีมตีบอสต่อมานะครับในการเล่นคอลอสเซียมเนี่ยตัวของหมอเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะในช่วงหลังเพราะว่าเล่นคอมโบคู่กันกับตัวของเจ้าหญิงที่เพิ่มเลือดเพราะตัวหมอไม่ต้องการดีเฟนส์เพิ่มเยอะมากจากสกิลปาร์ตี้เพราะตัวเขาถึกอยู่แล้วแล้วก็ตัวเขาลดดาเมจให้ทีมได้ดีอยู่แล้วการเอาตัวเจ้าหญิงมาทำให้เราตีติดเชนได้ตั้งแต่ครั้งแรกและทำให้ตัวของทีมเนี่ยมีเลือดเยอะขึ้นเขาก็เลยเหมาะกับการเล่นทีมหมอมากและในปัจจุบันเนี่ยทีมหมอทีมของเจ้าหญิงทีมของยุนหรือยูน่าแล้วก็รวมถึงลูปิน่าที่เล่นในปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะมากเช่นกันนะครับเพราะทีมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมดุลทั้งมีดาเมจทั้งแรงทั้งดีบัฟได้แล้วก็ซับเทนให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับทีมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยอันนี้ก็คือหลายๆเหตุผลที่ผมให้หมออยู่ในตำแหน่งที่อยู่ใกล้เคียงกับอึนฮาแต่แค่ไม่มีบัฟในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็อาจจะไม่มีบัฟแล้วก็ในเรื่องของการฮีลให้กับเพื่อนร่วมทีมแค่นั้นเองเนาะตัวนี้โอเวอร์ออลมากๆและไม่ใช่ตัวที่อวยคมด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะถ้าพูดถึงแบบครอบคลุมนะผมให้หมอเก่งกว่าเบ็ดนะครับอารีนาหมอก็เก่งกว่าเบ็ดตีบอสหมอก็เก่งกว่าเบ็ดแต่ลุยในเรื่องหมออาจจะอยู่ใกล้เคียงกับเบ็ดนะครับ
อันนี้คือตัวละครของหมอแล้วก็ตัวละครตัวสุดท้ายครับตัวละครตัวนี้ผมให้ตัวละครตัวเนี้ยอยู่ในตำแหน่งประมาณนี้แล้วกัน ไม่ได้สิลงนิดนึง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 อ่ะลืมไปว่าเขาตีบอสไม่ได้ตัวละครของยูน่าเป็นตัวละครตัวใหม่ธาตุดินที่มีความสามารถในการเล่นค่อนข้างโดดเด่นมากๆในการเล่นคอลอสเซียมโดยเฉพาะเลยเหตุผลหลักๆเลยก็คือ 1. เขามีโทเทมที่สามารถลดพลังโจมตีและถอนศัตรูได้ทำให้เวลาเขาเนี่ยไม่ว่าจะเล่นการลุยด่านที่จะต้องแบบว่าไปดึงให้มอนแล้วก็ลดโจมตีของมอนหรือว่าการเล่นคอลอสเซียมที่ AI เนี่ยแน่นอนว่าเดินโง่เข้ามาตรงกลางก่อนแน่นอนถ้าไม่มีตัวล้วงหลังเขาจะปักโทเทมแบบยัดหน้าคุณแล้วคุณจะเดินเข้ามาในโทเทมตรงนั้นเนี่ยเวลาโดนโทเทมโจมตีตัวล้วงหลังก็ไม่มีสิทธิ์ล้วงนะครับเพราะว่าคุณจะโดนโทเทมแม่งโดนทอนไปหามันก่อนแล้วคุณจะล้วงตัวซับพอร์ตอย่างมันไม่ได้และ2ดาเมจเบาลงดาเมจเบาลงคุณเคลียร์มอนช้าคุณเข้ามาหาถึงช้าคุณล้วงช้าอันนี้ข้อแยกข้อที่2ข้อ3ตัวของยุนอายิงปกติประมาณแรงประมาณนึงแต่อาจจะไม่ได้แรงเวอร์และมีในเรื่องของการฮีลเลือดให้กับทีมด้วยมีอมตะด้วยแล้วก็ตอนที่อมตะเนี่ยเขาจะเป็นอมตะ4 วิหลังจากที่เขาตายเนี่ยเขาฟื้นเลือดให้กับทุกคนนะไม่ใช่แค่ตัวเองถ้าเป็นตัวของฮาน่าเนี่ยจะฟื้นเลือดให้แค่ตัวเองแล้วก็เพิ่มแค่ 10% เท่านั้นแต่ยุนอาเนี่ยเขาเพิ่มถึง 60% นะครับเพิ่ม 60% และยังเพิ่มให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้เคียงกับตัวของเขาด้วยตัวนี้ก็คือเป็นซับตัวหนึ่งที่ได้มาคือชีวิตคูณสุดแสนโคตรสบายเลยนะครับเพราะตัวล้วงหลังจะล้วงยากนะครับดีบัฟก็มีฮีลก็มีเป็นได้ทุกอย่างให้กับทีมแล้วแต่ก็โอเคที่มันยังไม่ได้อยู่โอเวอร์ออลเหตุผลเพราะว่าเขาไม่สามารถตีบอสได้นะครับเขาเล่นเป็นตัวตีบอสไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยู่ตำแหน่งตรงนี้ที่ใกล้เคียงกันกับลุงเครกนะครับผมอยู่2ตรงนี้จริงๆ2ตัวนี้มันมีภาษีที่ผมให้เนี่ยใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ยืนอยู่2ตัวนี้แล้วกันด้วยความที่ชอบลุงเครกเป็นการส่วนตัวด้วยเนาะก็ให้น้องอยู่ตรงนี้แหละนะครับดีที่สุดแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเล่นตัวหลักนะแต่ถ้าเล่นตัวหลักนี่ก็คือแบบทีมแทบอมตะนะเปิดสกิลอันติทีนึงก็คือแบบสกิลอาวุธทีนึงไอฉาดแบบทีมมึงคือแบบมึงแทบจะอมตะเลยแบบอมตะของจริงอันเนี้ยก็คือเปิดมาก็คือสบายเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้ทุกตัวละครแล้วไม่รู้กี่ตัวละครเหมือนกันนะภายในเกมก็คือตรงเนี้ยมันคือทั้งหมดของตัวละครทั้งหมดที่เราจัดเทียร์กันซึ่งใช้เวลาจัดเทียร์อยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งแล้วเราก็จะสรุปเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะครับตัวละครข้างบนสุดก็คือเทียอวยคมนะครับผมถ้าหากว่าชอบนะครับก็อย่าลืมผวนกลับด้วยนะครับผมตัวละครพวกนี้ชอบถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดละทีด้วยนะต่อมาตัวละคร Overall นะครับผมก็คือเล่นได้ดีทุกคอนเทนต์เลยไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ไหนภายในเกมได้มาก็คือปั้นแล้วคุ้มค่าก็จะเป็นพวกตัวละครเหล่านี้นะครับเรียงลำดับเลยจากตัวละครที่เก่งที่สุดหรือว่าดีที่สุดจะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับสำหรับ Overall นะและด้านหลังก็คือจะอ่อนแอกว่าตัวละครอื่นๆหรือว่าประโยชน์จะน้อยกว่าตัวละครอื่นๆภายในบริเวณตรงนี้ในการเล่นหลายๆคอนเทนต์ตัวละครตัวนี้ก็เช่นกันนะครับอยู่ในคล้ายๆกันกับ Overall แต่แค่อาจจะมีบางโหมดที่เขาไม่สามารถเล่นได้นะครับก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะครับลำดับของตัวละครนะครับผมแต่จริงๆแล้วตัวละครบางตัวเนี่ยมันอาจจะเล่นโหมดอื่นได้อีกอย่างตัวละครตีบอสหรืออารีนาโดยเฉพาะอะไรพวกเนี้ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันและ PVP ในเรื่องของการ PVP เนี่ยจะครอบคลุมทั้งอารีนาแล้วก็คอลอสเซียมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเห็นในช่วงของ2บรรทัดแรกเนี่ยผมจะให้โดดเด่นในเรื่องของการเล่นโดยรวมและข้างล่างเนี่ยอาจจะใช้งานน้อยกว่าส่วนที่อยู่ข้างบนละกันนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยอยากจะสลับสักเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้มีผิดมีถูกนะสลับการเล่นอารีนาเนี่ยเพราะฉะนั้นใครเล่นทีมไหนใครเล่นทีมแบบไหนเนี่ยก็เลือกปั้นได้ตามใจชอบนะครับแต่ก็อาจจะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่ใช้งานแล้วแบบหลายโหมดจริงๆอย่างเช่นป้ามอเลียนใช้แล้วคุ้มค่านะครับทุกๆทีมนะครับผมหรือตัวของตัวของ MK หรืออะไรพวกนี้ที่ใช้งานแล้วคุ้มค่าทุกๆทีมนะครับพวกนี้เนาะเป็นต้นนะครับผมก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยต่อมาแถวนี้ก็จะเป็นตีบอสโอลี่ที่แบ่งเป็น2ประเภทตีบอสที่ไปได้กับทั้งทีมธาตุอะไรก็ได้แต่จะแบ่งแยก2ตัวด้านหน้าจะเป็นทีมระยะใกล้นะครับ2ตัวหน้าจะเป็นทีมระยะใกล้2ตัวด้านหลังจะเป็นทีมระยะไกลเนาะ
ข้างล่างนะครับตีบอสเท่านั้นแยกธาตุตามประเภทเลย2ตัวนี้เนี่ยมันตีบอสได้ถ้าหากว่าไม่มีตัวละครอย่างตัวของอัศวินในอนาคตเนาะ2ตัวนี้ใช้งานได้นะครับตัวฟาร์มเรลิกเท่านั้นจริงๆแล้วครอสเนี่ยลงมาอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าครอสเนี่ยมันอยู่ในโอเวอร์ออผมก็เลยให้ตัวฟาร์มเรลิกเท่านั้นอยู่ตรงนี้ PVP เก่งเฉพาะทางนะครับ2ตัวนี้ก็คือรู้กันอยู่แต่2ตัวนี้นี่เก่งนะคือไม่ใช่ไม่เก่งนะ2ตัวนี้ถ้ามันเจอทีมที่ตรงเงื่อนไขของมันเนี่ยเก่งแล้วก็ชนะแบบ 100% เลยนะครับแทบจะไม่แพ้เลยที่เหลือไม่แนะนำให้ปั้นไม่นับนะครับคอแลบไม่นับคอแลบไม่นับนะครับแต่เก่งสุดก็คือลีน่าคุงตัวละครที่เก่งที่สุดภายในเกมที่เป็นคอแลบในเกมนี้ทั้งหมดนะสัตว์ตัวละครพวกนี้ส่วนพวกนี้ทั้งหมดตัดออกเลยเก็บไว้ในคอลเลคชันอย่างเดียว2 ดาวรอวันเปลี่ยนเป็นดาวเขียวประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ